สวัสดีครับอยู่กับผมไปอีกแล้วนะฮะแต่วันนี้ไม่ได้อยู่กับเกมนะครับผมนะมาแล้วหนึ่งคนใครมาดีครับพี่เป้ดีจ้าดีจ้าดีจ้าสิไม่ใช่ฟูดีจ้าจ้าสิจ้าจ้าพิมพ์จ้าสักทีโอ้โหซาบซึ้งมากเลยฮึลำบากเหลือเกินเนาะเอาล่ะวันนี้ไม่ได้อยู่กับเกมแล้วจะมาอยู่กับอะไรเดียนั่นน่ะสิไม่รู้แล้วสิดีครับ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 เนาะวันนี้ไม่ได้มาสตรีมเทลเนอร์เนาะนะฮะสำหรับใครที่รอต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้พอดีว่าเนาะงานเยอะ วันนี้พอดีเลยเล่นเร็วไม่เล่นบอกว่าไม่เล่นไงฟังไม่เนี้ยแม่ไม่คุณนะวันนี้พี่ก็ไม่ได้เล่นเนาะดีง่าด้วยแหมมีง่ามีดีค่ามีดีง่าดีครับนะมาเต็มที่เลยแป๊บนึงผมขอกินน้ำหน่อยโอ้ยขวดเล็กไม่พอกินละซัดขวดใหญ่เลยแล้วกันนะครับเนาะซึ่งวันนี้ผมจะมาถามกันเนาะนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขออะไรจดหน่อยเล่นนะไม่เอาจ้าพี่เพิ่งนั่งทำงานเสร็จเมื่อกี้เองเนาะมาพี่ขอถามเล่นเถอะไม่เอาค่ะ เล่นเทลไม่เอานี่ใครอีกเนี่ยมากันเต็มเลยนะเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะมาถามว่าจะให้ช anel นี้ทำอะไรครับผมนะจะให้ทำอะไรเพิ่มเติมไหมนอกจากการสตรีมเกมเทเลเนอร์หรืออยากจะให้สตรีมเกมอะไรเพิ่มเติมหรืออยากจะให้อะไรนะลงเพลงทำอะไรนะทำคลิปฮาเฮปาร์ตี้อะไรประมาณนี้นะบอกผมมาแล้วกันนะผมมาถามก่อนแล้วกันนะแล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำตัวอย่าเพิ่งเล่นเกม ซึ่งวันนี้ผมจะยังไม่เล่นนะวันนี้ผมยังไม่เล่นนะฮะซึ่งตามอะไรนะตามชื่อของไลฟ์สดของวันนี้เลยนะซึ่งก็คือช่วงถ้าเหงาก็เข้ามาคุยเป๊ะทอล์ก เป๊ะทอล์กอวตารสตาร์แป๊บหนึ่งค้างนี่คืออะไรเทลสิไม่เล่นจะกรจ๋าทำคลิปอะไรช่วยบอกพี่นะถ้าไม่เล่นตายแน่แฮ่โอ้โหคิมนี่มาขนาดนี้เลยเหรอจ๊ะนี่โหดร้ายกับพี่กันเหลือเกินนะซึ่งวันนี้เดี๋ยว อันดับแรกพี่ลืมชื่อขอจดชื่อไว้ก่อนนะเทลกด1จ้าขนาดนั้นกันเลยเหรอ นะแหมส่วนอะไรนะใครจะให้ทำคลิปอะไรบ้างเนาะถ้าทำคลิปคือทำคลิปแบบไหนไม่เล่นงอนอีกแล้วเองเนี่ยฮะ มีอวตารสตาร์1เกมเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมก็จดไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเยอะเหลือเกินเนาะเดี๋ยวผมจะลืมแล้วก็นะฮะรบกวนช่วยแนะนำตัวกันด้วยนะฮะรอบนี้นะฮะนะเพราะผมก็ลืมชื่อแล้วชื่ออะไรแล้วชื่ออะไรนะเอาเป็นว่าขอถามกันก่อนเนาะชื่ออะไรกันครับเนาะใส่งอนซะด้วยนะก่อนนะก่อนพี่รู้พี่จำเองได้เนาะเองมีคนเดียวนั่นแหละแล้วก็คิมโอเคคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำตัวเนาะปาหรอกที่จริงคือไม่ได้ผมมาแนะนำนะคือให้พวกคุณแนะนำผม ซึ่งเยอะแล้วผมงงจำไม่ได้นะผมต้องจดชื่ออะไรก็ได้โตแล้วกระโดดแตะสักทีดีไหมเนี่ยพี่คณิตคิดในใจ1+1เท่าไหร่พี่ไม่ต้องตอบใช่ไหมพี่ไม่ต้องตอบนะเพราะพี่คิดในใจพี่ไม่ต้องตอบงอนแล้วนะโอ้ใจเย็นหมิงเหรอโอเคหมิงนะเดี๋ยวพี่ขอจดชื่อหน่อยเนาะเนาะเนาะคิมไม่ต้องงอนพี่นะจ๊ะ เดี๋ยววันหน้าเล่นแน่ถ้าลงถ้าว่างนะจ๊ะเดี๋ยวพี่เล่นนะตากับหมิงชื่ออะไรกันบ้างช่วยแนะนำตัวด้วยนะครับฉายามวยไทยเหรอก่อนมวยไทยเฮ้ยเอ็งไม่รู้จักฉายาพี่เหรอนี่พี่ปอเป้สไนเปอร์นะจ๊ะน้องจ๋าน่านะ ซึ่งคงไม่มีใครอยากรู้นะว่าปอเป้สไนเปอร์นี่มาจากอะไรหอมเรียกอะไรก็ได้โตแล้วโอเคครับชื่อหอมเหรองอน เอาโหอะไรเนี่ยจำได้ไหมผมชื่อฟิลป่ะถ้าพี่จำไม่ผิดคิริโตะนี่ฟิลป่ะฟิลครับเนาะตามชื่อเลยป่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะทีละคนนะฮะรบกวนช่วยบอกชื่อด้วยนะครับเนาะ
เพราะผมก็จำไม่ได้มาแล้ว My Love Channel เนาะโอเคสุดยอดมากนะรอบนี้เป็นคลิปแนะนำตัวนะฮะอยากรู้อะไรเอ่ยอย่าแป๊บนึงนะทีละคนนะงอนจะงอนพี่เป้แล้วนะเอ้ยจะงอนแล้วนะพี่เป้อย่าพึ่งเซพี่ไม่เล่นจริงๆรอบนี้ผมชื่อกรหลอกกว่าพี่เป้ทุย ไม่น่านะไม่น่าเล่นนะเราอะอ้าวเห็นไหมโอ้ว้าวนะอย่าแป๊บหนึ่งเนาะพี่เป้หลอกกว่าขอบคุณจ้า หลอดตาย ขนาดนั้นกันเลยเหรอแป๊บหนึ่งไอ้หลอดตายนี่พี่หรือเปล่าเนี่ยอะพี่แบต5%ไปชาร์จละ นะคิริโตะก็ฟิลครับเนาะคิริโตะจังหวัดอะไรไม่มีอีกแล้วเหรอเองเนี่ยเองไปเล่นไกลๆปะอะไรก็ได้โตแล้วความจำเสื่อมพี่เป้ฮะความจำเสื่อมหรือเสื่อมเนี่ยเสื่อมความจำเสื่อมพี่เป้แป๊บนึงเสื่อมเลยเหรอเสื่อมนี่มันคืออะไรเอ่ย เสื่อมคืออะไรนะฮะเนาะซึ่งยังไม่มีใครบอกผมเลยว่าจะให้ผมทำอะไรเนาะนอกจากเมื่อกี้มีอวตารสตาร์แล้วเมื่อกี้มีใครบอกทำคลิปเนาะทำคลิปรบกวนช่วยบอกด้วยนะว่าเป็นคลิปอะไรแนวไหนเนาะหมิงเหรอเล่นเทลกันวันนี้พี่ไม่เล่นเนาะว่าแต่ My Love นี่ชื่ออะไรเนาะ My Love พี่ลืมชื่อ My Love Channel ชื่ออะไรพี่เป้อายุเท่าไหร่ที่ไหนยังไงยังไงมวยไทยเฮ้ยแป๊บนึงอะไรยังไงมวยไทยนะฮะอย่าเจอพี่แรปใส่หรอกใครอยากฟังพี่แรปไม่ต้องยกมือนะอะไรก็ได้ตัวแล้วเองมาอีกแล้วเหรอ ชื่อต้าครับเนาะโอเคเนาะ My Love ชื่อต้าครับโอเค My Love เท่ากับต้านั่นเองเนาะทำอะไรพี่เลสตอยมาจากไหนพี่เป้อะไรอีกว่าอะไรก่อนเองนี่ปัญหาเยอะจริงๆนะแล้วก็คิมอย่าเพิ่งงอนพี่นะ ไปยังว่าอย่าเพิ่งงอนพี่นะวันนี้พี่ไม่ได้มาเล่นจริงๆเนาะมาพูดคุยเล่นพี่ได้คลิปใหม่ผมไหมพี่เข้าไปดูอยู่มั้งเนาะพี่จำไม่ได้รู้สึกจะเข้าไปผ่านตาอยู่เนาะเล่นอวตารสตาร์ด่านอะไรก็ได้โตแล้ว55เปล่าค่าแป๊บหนึ่งทำไมกรเป็นค่าแล้วแป๊บก่อนเองนี่เป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ย สรุปหมิงจะให้พี่ทำคลิปอะไรทำเป็นแนวไหนเน้นตลกฮางอนเป็นพ่อมันพี่โห ขนาดนั้นเลยใช่ไหมเนาะน้องฟิลเนาะอยากให้ทำคลิปอะไรหรือสตรีมเกมอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหมงอนแล้วนะอย่าพึ่งสิจ้าคิมจ๋า คิมไม่เอาทำไมไม่เล่นเทลวันนี้พี่ไม่ว่างเนอะพี่เพิ่งทำงานเสร็จเมื่อกี้เองแล้วพี่ถึงมาเปิดสตรีมเนี่ยเนาะซึ่งมันไม่มีเพลงมันไม่หนุกเนาะเอาเป็นเพลงอะไรดีเอาถูกลิขสิทธิ์มีป่ะเนี่ยมีสักเพลงไหม4%คลิปตลกเหรอให้ทำคลิปตลกใช่ไหมคลิปตลกนี่เอาแบบไหนเอาแบบแกล้งกันเหรอหรือเอาแบบไหนดีคลิปตลกเนี่ยแกล้งกันใช่ไหมนั่งซักผ้ากลางถนนให้ดูหน่อยปะโถอะไรเนี่ยพี่วันเสาร์จะมาสตรีมด้วยได้นะจะมาสตรีมกับพี่ก็ได้นะผมสายหลังเฮ้ยแป๊บนึงสายหลังเลยเหรอสายหลังนี่มันสายเหลืองไหมเนี่ยเนาะนะฮะส่วนคุณธนพลแก้วกำชื่ออะไรล่ะครับผมขอทราบชื่อด้วยนะฮะผมชื่อเป้นะฮะเป้ไปนั่นเองนะเป้ไปไหนก็ไปไกลๆได้ยิ่งดียิงหัวเหรอฮะยิงหัวเหรอครับผมให้ผมทำคลิปยิงหัวเหรอครับอ๋อต้องมีเรามีเอฟเฟกต์เซนเซอร์ในตัวไม่ต้องไปกดเอฟเฟกต์ให้มันเปลืองแน่เป็นไงเอฟเฟกต์เซนเซอร์ในตัวสายเขียวไม่ใช่แล้วสายเขียวไม่ใช่แล้วนะแหมนั่งซักผ้กลางถนนนี่พี่ก็ไม่ทำเนาะ มันเสาร์จะสตรีมเกมอะไรกับพี่เหรอช่วยบอกมันด้วยนะครับ
เบสไงครับที่คุยกับพี่ไงอ๋อเหรอโอเคนะเพราะพี่จำไม่ได้พี่เขาจดไว้หน่อยนะสตรีมเกมอะไรเอ่ยเบสครับเนาะอยากให้พี่สตรีมเกมอะไรเทลมาสักคนแรกเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวขอเข้าร่วมสตรีมสดกับพี่ได้ปะรอบไหนเอ่ยรอบหน้าเนาะหรือรอบนี้ถ้ารอบเดี๋ยวบอกมาด้วยเนาะนะเพลงเนาะพี่ผมนี่อะไรผมนี่เปิดจอคอมรอเล่นเลยอยู่เลยงะโอ้โหพี่ไม่เล่นเนาะต้องขอโทษด้วยแล้วกันเกมไหมครับเดี๋ยวช่วยส่ง IP เซิร์ฟไหมพี่นะสายย่อว่าสายย่อปล่อยเองไปก่อนแล้วกันนะก่อนนะเนาะเพลงให้พี่สตรีมเทลใช่ไหมอ๋อรอเทลรอบหน้าเนาะถ้าเทลซึ่งวันนี้พี่ยังไม่มาสตรีมเกมเนาะนะสตรีมวันด้วยวันเสาร์นี้ได้จ้าวันเสาร์แป๊บหนึ่งเนาะวันเสาร์นี้ว่างเปล่าวะ วันเสาร์นี้น่าจะว่างโอเคไม่มีปัญหาวันเสาร์พี่ไปไกลๆดิชื่อพี่ไม่ใช่แลพี่เป้สายหลังแห่ไม่ใช่พี่สายเขียวเฮ้อไม่ใช่พี่สายเหลืองเฮ้ออะไรอีกเนี่ยวันเสาร์นะโอเคได้เนาะเนาะแอดกาลิน่าพี่ไม่มาเลยก็ได้ไม่ใช่เมย์มาไม่มีอะไรพวกพี่นะเฮ้ออะไรเนี่ยปวดหัวเลยซึ่ง Minecraft นะแล้วก็มีใครอีกป่าเดี๋ยวผมส่ง IP เซิร์ฟให้พี่นะครับได้เนาะคิมจังไม่เอาสิ พี่ก็บอกแล้วไงพี่ไม่เล่นจริงๆวันนี้เนาะพี่สตรีมแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่ก็ทำงานต่อแล้วไม่มีรหัสอะไรเอ่ยรหัส Minecraft ไม่จำเป็นต้องใช้รหัสแท้นะ Minecraft เนี่ยถ้าจะเล่นด้วยกันอะหรือเกมอะไรเอ่ยไม่มีรหัสอ่าเดี๋ยววันศุกร์นี้กี่โมงดีรอพี่เลิกเรียนเนาะเกมจับพี่เป้แต่งตัวไม่ใช่ไม่เอาไม่เล่น พี่เป้ตอบผมหน่อยตอบอะไรเองอะเองพิมพ์อะไรมาเนี่ยพี่เป้เอาว่ามาเย่มากันเต็มไปหมดเลยเนาะไม่หรือไม่ครับไม่ซึ่งวันนี้ก็ตามคลิปเลยเนาะถ้าเหงาก็เข้ามาคุยเป้ทอล์ก แหมเขามีอะไรนะทอล์กนะของของอะไรกาลิน่าเขามีทอล์กของพี่มีเป้ทอล์กแม่เท่จริงๆช่างจัดรายการนะพี่เนี่ยฮะลืมแล้วจะทำอะไรต่อเนี่ยนะฮะซึ่งวันนี้ก็จะไม่มาเล่นเกมนะจะมาสอบถามกันเฉยๆไม่อะไรเอ่ย อ๋อฮ่าพี่เป้จะไปก็ไปไกลๆได้ยิ่งดีเลยอะไรเนี่ยอะไร อะไรพี่เป้มีถั่วไหมวันนี้มากวนพี่เป้ฮ่าพี่เป้ขอชื่ออวตารสตาร์หน่อย พี่จะบอกว่าพี่ลืมไอดีนะจริงๆพี่เป้ตบพี่ตัวเองพี่เป้ตบพี่ตัวเองพี่เป้บ้าที่สุดคิมไม่ พี่ก็บอกแล้วไงว่าพี่ไม่เล่นจริงๆวันนี้เนาะพี่มาวันนี้พี่แค่มาถามเฉยไม่มีอะไรมากสตรีมเล่นๆเนาะพี่กวนน้องๆเหงาว่าไงก่อนฮะเองนี่อะไรนักหนาเนี่ยฮะผมจะสตรีมเทลละสตรีมมือถือละฝากช่องผมด้วยเนาะโอเคได้เนาะได้ฝากได้จะมาเอาคืนตอนไหนเนี่ยนะมีใครอีกไหมจะให้ทำอะไรอีกไหมพี่เป้บ้ากดหนึ่งด้วยเฮ้ยไม่ใช่แล้วมั้งเล่นดิเล่นอะไรเอ่ยกดหนึ่งดิกดหนึ่งก็ได้แฮ่เล่นอะไรคนเดียววะเนี่ยนะพี่ว่างไหมวันครับวันเสาร์ว่างครับนะว่างนะไม่เอาเคมไม่ทำอย่างงี้ ไม่เอาเคมไม่กดหนึ่งกันตามแล้วพี่เป้สายอะไรพี่สายอาชีพตรงตัวเลยสายอาชีพสายเป็นอาชีพหนึ่งกันเต็มเลยอะไรกันเนี่ยหนึ่งกันเต็มเลย นะฮัจจอนะฮะเอาไงดีเฮ้ยซึ่งจะมีใครอีกไหมโนมีใครอีกไหมใครจะขออะไรไหมอย่างเช่นอะไรนะพี่เป้ลองทำอาหารโชว์หนูหน่อยอะไรประมาณนี้ไม่มีใช่ไหม อาชีพคนบ้าไม่ใช่
พี่เป้ใจร้ายอีกแล้วเหรอจ๊ะไม่จริงไม่จริงพี่ไม่ได้ใจร้ายนะ พี่ไม่ใจร้ายนะฮะพี่เป้เป็นเกย์กด2ด้วยจ้าอ่า มาขนาดนี้เลยพี่กด3แล้วกันพี่เป็นใครอะไรที่ไหนยังไงพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่เป็นใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่กับใครอะไรยังไงเนาะพี่ก็ไม่รู้เนาะอยากรู้ก็ถามกันมาเฮ้ พี่เป้ทำอะไรอาหารให้ดูแหมมึนตึ๊บแล้วเนี่ยพี่เป้ทำอาหารให้ดูหน่อยใครอยากเห็นพี่เป้ทำอาหารกด1กันเข้ามากดอะไรดีกด0คือไม่ต้องทำไม่ต้องดู ไม่อยากทำไม่อยากดูนะคลิปคลิปตลกพี่ขอถามหน่อยเมื่อกี้ใครคอมเมนต์มาว่าคลิปตลกเนี่ยคลิปตลกนี่เอาเป็นแบบไหนเอ่ยคลิปตลกเอาเป็นแบบไหนเอ่ย2เฮ้ยแป๊บหนึ่ง2นี่อะไรเนี่ยพี่เป้เต้นกลางไฟแดงหน่อยปะโถอะไรเนี่ยพี่เป้ใช้ตัวอัดอะไรครับใช้ OBS ครับผมใช้ OBS นะถ้าไม่เข้าใจอะไรถามพี่เนาะเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังแล้วกัน OBS เนี่ยงงพี่เป้อะไรเนี่ยพี่ไม่อ่านเนาะกด0มา0กันเต็มเลยเหรอ1 ถึง 0เลยเหรอนี่ตบทีตัวเองตบทีตัวเองตบที่ตัวเองตบที่ตัวเองตบแปะนักสะบัดเพื่อมีสโลโมชั่นเองด้วยเป็นไงเจ๋งอ่ะพี่อ่ะนะเจ๋งสุดยอดช่างกล้าทำมากเลยนะฮะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะฮะรบกวนแนะนำตัวด้วยนะครับผมไปนะฮะไปไหนก็ไปไกลๆได้ยิ่งดีครับผมแป๊บหนึ่งนะที่พี่ถามว่าอะไรวะลืมนะเมื่อกี้ใครอยากเห็นพี่ทำอาหารวะบ้าอะไรนะฮะ เมื่อกี้ใครวะอยากเห็นพี่เป้ทำอาหารพี่เป้ไม่สตรีมเกมเทลใจร้ายที่สุดไม่พี่ไม่ได้ใจร้ายนะแต่พี่ไม่ว่างสตรีมจริงๆวันนี้เนาะพี่เป้ทำอาหารให้ดูหน่อยเนาะของคิมเนาะพี่หมูอะไรมันที่สุดหมูอะไรมันที่สุดหมูอะไรก็ไม่รู้เนาะพี่เอาเพลง Wall of Challenge เหรอเลยครับพี่เป้ร้องเพลงเหมือนคนเมาให้ดูหน่อยเอางั้นเลยเหรอแป๊บนึงนะถ้าพี่ร้องเพลงเหมือนคนเมาแล้วพี่จะโดนแบนอะไรชแนลพี่ปะเนี่ยแนะนำตัวว่าอะไรก็ได้โตแล้วปัดโถอีกแล้วนะฮะเป็นเพลงภาษาอังกฤษพี่ไปไกลๆแล้วเหรอแหมอะไรกันเต็มไปหมดเลยเนี่ยฮะเหงากันเหรอพี่ถาม ลุงเป้ปัดโถอะไรนะคิมพี่ยังไม่ใช่ลุงนะจ้าพี่เป้บ้าไปไกลๆได้ยิ่งดีกด1กด1บอกให้พี่กด1พี่กด1อะไรกันเนี่ยอ่านไม่ทันแล้วตอนนี้ เนาะเอาละมาอะไรดีอ่านก่อนเนาะเอาเป็นเพลงภาษาอังกฤษเหรอร้องเพลงภาษาอังกฤษจิงเกอร์เบลจิงก็เลนกลางนะบุกเข้าป้อมทะลวงเข้าในแทงตับไตไส้พุงเฮ้เล่นไปได้นะอะไรคือ1อะไรวะกด1กด2กด1กด2แป๊บนึงพี่ขอถามบ้างนะใครอยากให้พี่ทำคลิปทำอาหารกด1นะนะพี่กากเกมเทลแพ้น้องอะไรแพ้เพื่อนน้องกากโอ้ขนาดนั้นเลยแหมเขาเรียกว่าพี่ออมมือให้ต้องเข้าใจนะก็ถ้าพี่เก่งเกินไปเดี๋ยวน้องๆจะร้องไห้เป็นไงถ่อมตัวเป็นปะยะ แป๊บหนึ่งฟิลไม่อันนั้นไม่ใช่เลข1นะฟิลนะ มา1กันเต็มเลยนั้นเอาเป็นคลิปทำอาหารนะเดี๋ยวพี่จะเพิ่มในลิสต์สักหน่อยไม่ใช่นักหน่อยเพิ่มในลิสต์เนาะเป็นรายการทำอาหารเนาะเป็นรายการทำอาหารจริงเหรอชายใครเอ่ยคิมจองฮิวคิมจองฮิวนี่ใครเหรอครับสวัสดีครับผมไปไหนก็ไปไกลได้ยิ่งดีนะฮะรบกวนสอบถามชื่อคุณคิมจองฮิวนะฮะชื่ออะไรล่ะครับงอนพี่เป้ไม่สตรีมเทล งอนอีกแล้วเหรอจ๊ะไม่เอาจ้ะพี่เป้แก้ผ้าเต้นกลางถนนกด5แป๊บหนึ่งเฮ้ยไม่เอา ไปแล้วเหรอโอเคจ้าไปชาร์จแบตนะเนาะอะไรกันเนี่ยรายการ
ทำอาหารเนาะรายการทำอาหารแล้วก็คลิปตลกใครเอาคลิปตลกบ้างเนี่ยคลิปตลกไม่เอาจ้าไม่เอาไม่เล่น ไม่เอาไม่งอนพี่ด้วยนะจ้าไม่เอานะใครจะพี่เป้เคยมีแฟนไหมเคยจ้าหรือเปล่าวะหรือไม่มีไม่ตอบดีกว่าเนาะไม่ตอบดีกว่าพี่ไม่ตอบหรอกอยากรู้ส่วนตัวมานั้นจ้องนะอยากรู้อะ พี่ไม่บอกหรอกเนาะอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีหรืออาจจะมีเราไม่มีอะไรเอ่ยแล้วก็เล่นตบหัวพี่ตัวเองเล่นตบหัวพี่ตัวเองตบพี่เหรอหรือพี่ตัวเองพี่อยู่บ้านคนเดียวแล้วพี่ก็ไม่มีพี่นะพี่อยู่บ้านคนเดียวเนาะช่องเก่าผมวันกากอะไรคือวันกากเหรออันนี้คือชื่อช่องเก่าใช่ปะพี่ขอถามหน่อยเนาะใครจะดูพี่เป้ทำคลิปตลกกด1ไม่ตอบแม่และพี่ตายเฮ้อะไรเนี่ยไม่ตอบแม่และพี่ตายคืออะไรเอ่ยไม่ตอบอะไรเอ่ยแป๊บหนึ่งนะทีละอันนะบอกหนูเถิดถ้าไม่บอกตายแน่ถึงบ้านพี่แน่มาเลยพี่ไม่กลัวหรอกนะน้องๆนะพี่เป้ใส่ผ้าหนึ่งให้ดูหน่อยอะไรใส่ผ้านี่คืออะไรเอ่ยใส่ผ้าให้ดูตัวให้ดูหน่อยคือโอนอะไรนะโอนวอลเล็ตไหมพี่ให้พี่ซื้อเสื้อผ้ามาใส่ดินะพี่ครับผมทำช่องใหม่ผมจะทำช่องใหม่เนาะถ้าจะทำช่องใหม่ก็ส่งชื่อช่องมาให้พี่ด้วยแล้วกันเนาะแป๊บหนึ่งนะคิมนี่เองศูนย์มาคนแรกเลยเหรอ โอ้โหทำร้ายพี่ขนาดนี้อะไรกันเนี่ยนะซึ่งวันนี้ก็นะผมบอกไว้ก่อนเนาะตามชื่อไลฟ์สดเลยแล้วกันเนาะซึ่งนั่นก็คือถ้าเหงาก็เข้ามาคุยเปเป้ทอล์กนั่นเองฮะ คิดได้ยังไงวะเนี่ยนะถ้าเหงาก็เข้ามาคุยเปเป้ทอล์กนั่นเองนะฮะเนาะเทสรุปคลิปตลกนี่มีคนเดียวจะทำดีไหมวะไม่มีใครอยากดูคลิปตลกพี่เหรอทำอาหารโอเคทำอาหารอันนี้พี่ทำไปแล้วเนาะพี่จดไปแล้วทำอาหารเนาะส่วนอยากจะได้อาหารสไตล์ไหนหรือแนวไหนบอกพี่แล้วกันเดี๋ยวพี่จัดให้วงเล็บโดเนทมาให้ซื้อกับข้าวด้วยเนาะ ใครอยากดูเทลเข้าไปดู Channel My Love Channel เมื่อกี้เขาก็บอกอยู่ว่าจะไปสตรีมเทลเนาะใช่ปะใช่นะฮะซึ่งตอนนี้วันนี้ผมจะยังไม่สตรีมเนาะมาพูดคุยเล่นเฉยๆเนาะเค้กทำเค้กเหรอพี่ทำเค้กไม่เป็นจริงๆนะตลกจะตลกยังไงนั่นนะสิจะตลกยังไงตลกแบบตลก555หรือตลก666หรือ444นั่นน่ะสิตลกยังไงเนาะเล่นอะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ยทำ TOT นี่คืออะไรเนี่ย TOT นี่ค่ายเก่าของเทเลเนอร์ป่ะนะใช่ไหมทำ TOT ชูตลกแบบแก้ผ้าให้แม่ดูเหรอปัดโถอะไรกันเนี่ยอยากดูพี่แก้ผ้ากันทั้งนั้นเลยเหรอพี่เป้ต่อยกับแฟนหนูเปล่าล้อเล่นโหขนาดนั้นเลยนี่สปายอยากใช้แนว My Love เลยเหรอ My Love Channel เลยเหรอ นะพี่ครับผมออกจากโรงพยาบาลแล้วครับเหรอโอเคเนาะก็เดี๋ยวว่างๆมาสตรีมเกมกับพี่แล้วกันเนาะอย่าลืมส่งIPเซิร์ฟมาให้พี่นะนะเอาละใช่นี่คืออะไรคือใช่เอ่ยไม่ใช่ตอบกันมาใช่ใหญ่นะเอาละนั่นน่ะสิจะทำอะไรดีเอางี้เลยแล้วกันไม่มีอะไรจะถามแล้วใครอยากดูพี่สิพี่เป้ร้องเพลงกด0แล้วผมเป็นแอดมินเขาครับเหรอเฮ้ยพี่ว่าจะทำสักหน่อยรู้สึกมันจะมีเพิ่มอะไรนะเพิ่มไอ้ตรงนี้อะไรวะเดี๋ยวพี่ขอแป๊บหนึ่งเนาะมันจะมีเพิ่มอะไรวะเนี่ยอะไรจัดการผู้ดูแลนี่คืออะไรเอ่ยพี่มีสกินพี่ไหมสกินพี่เหรอสกินไม่มีนะพี่ก็ใช้สกินอะไรนะอะไรสักอย่าง
แป๊บหนึ่งคิมนี่กดกด1มาคนแรกเลยเหรอมาแล้ว0มา1คนแล้วตีกันแล้วตอนนี้ซึ่งตอนนี้พี่จะเปิดรับสมัครผู้ดูแลใช่ปะไอ้ตรงนี้ปะเนี่ยไอ้อะไรเนี่ยการจัดการผู้ดูแลเนี่ยอันนี้ใช่ปะให้หนูเป็นได้ไหมอ่ะอะไรเหรอเพลงพี่จะบอกว่าเมื่อกี้พี่เข้าไปดูซับเราแล้วนะซับเราแค่68แต่ซับพี่69ชนะเพลงแล้วเย้0โอเคสรุปอยากฟังพี่ร้องเพลงนะอยากฟังพี่ร้องเพลงเหรอพี่ร้องเพลงไม่เป็นนะพี่แรปเป็นอย่างเดียวเอาป่ะค่ะ นะแอดมินน่ะเอาเหรออ้าวตอนนี้ผมขอสอบถามหน่อยผมจะไม่ใช่ดิผมจะขอสอบถามก่อนนะว่าไอการตั้งอะไรจัดการผู้ดูแลเนี่ยมันมีผลอะไรหรือเปล่าฮะผมสงสัยเนาะรบกวนช่วยตอบผมนิดนึงเนาะกด9เพื่อให้พี่เป้แก้ผ้าให้ดูถ้าอะไรไม่ก็กด8เพื่อให้พี่เป้เป็นตุ๊ดเฮ้ยคิมไม่เอานี่คือไม่เอาอะไรเลยไม่เอาผู้ดูแลเหรอไม่เอาเป็นผู้ดูแลใช่ไหมฮะแค่ตอนนี้หนูมีเอาเหรอพี่ไม่ได้สังเกต73เหรอโอเคจ้ะนะแป๊บหนึ่ง แหมอยากให้พี่เป็นตุ๊ดขนาดนั้นเลยเหรอฮะคิมเอ๋ยซึ่งไม่มีใครตอบพี่เลยสักคนเนาะแป๊บใครจะเป็นแอดแชร์แนวพี่เปล่าครับไม่มีใครสตรีมเลยนอกจากพี่อะไรไม่หรือไม่มีใครสตรีมเลยนอกจากพี่หรืออะไรเนี่ยนะใครจะเป็นแอดชาแนลผมครับไม่มีคนตอบเงียบเหงาอีกแล้วผมเนี่ยเอาโหเงียบผมไม่ให้ ไม่ให้นะอย่าพี่กินน้ำหน่อยพี่เป้รู้ปะว่าแฟนหนูดูพี่เป้อยู่ข้างๆหนูอ่ะไม่รู้จ้ะเราไม่ได้เปิดกล้องให้พี่ดูนี่แน่พี่จะไปรู้ได้ไงหนูอยากเป็นแอดมินผมอ้าวชื่อยิชแนลทำไมชื่อยิชแนลวะสวัสดีครับผมนะเราเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่านะฮะซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาสตรีมเกมเนาะถ้าคนที่เคยเข้ามาดูแล้วซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาสตรีมเกมก็ตามชื่อไลฟ์เลยเนาะนะฮะไม่เอาอะไรเอ่ยไม่เอาอะไรไม่เอาอะไรเนี่ยสรุปมีคนเดียวเหรอเพลงคนเดียวเหรอที่เป็นแอดเนี่ยฮะขอหนูให้เลยดีไหมเนี่ยให้เลยดีไหมหรือไม่เอาดีโนเอาไงดีชูนะฮะชิงเอาไงดีเอ่ยคิดไม่ออกบอกไม่ถูกไม่รู้จะทำอะไรละมันบ้างเหลือเกินอยากเป็นขอเราด้วยขอล้อเล่นผมอ้าวออโต้คุงมาแล้ว แป๊บหนึ่งนะผมลืมชื่อออโต้คุงนี่ชื่ออะไรนะฮะผมขอสอบถามอีกรอบนะครับพี่ไปดูคลิปชื่อว่าเมาแนชาแล้วร้องเพลงเมาแนชานี่คืออะไรเมาแนชาเอาล่ะเดี๋ยวผมจะเปิดรับสมัครแอดมินนี่มันเป็นได้กี่คนเอ่ยช่วยตอบผมหน่อยเนาะเขียนผิด เมาอะไรผมชื่อออโต้ครับโอเคครับผมเนาะเพราะว่าตอนนี้พี่ก็ลืมชื่อแล้วหลายคนเนาะนะผมขอเป็นด้วยได้ไหมง่ะเป็นได้กี่คนนะพี่ขอถามก่อนเนาะเดี๋ยวพี่ให้เป็นต่อมาให้ไวนะเมากัญชาแล้วร้องเพลงขนาดนั้นเลยแม่สรุปยังไม่มีใครตอบพี่เลยใครอยากดูพี่ร้องเพลงบ้างกด1ให้ไวให้ว่องให้คล่องเหมือนทำกันบ้าน นะฮะ10 คนมั้งนี่คืออะไรเอ่ย10 คนมั้งเหรอดีครับคุณเป้สวัสดีครับผมมาแล้วจ้าวันนี้พี่ไม่ได้เล่นนะขอบอกไว้ก่อนนะฮะผมไม่ได้เล่นเนาะซึ่งวันนี้ผมขอสอบถามชื่อแต่ละคนนะฮะรบกวนช่วยบอกชื่อกันนิดนึงนะวันนี้ผมไม่ได้เล่นมาพูดคุยส
สนุกสนานเนาะฮะซึ่งตอนนี้ผมจะหาอะไรนะแอดมินช anel ผมเนาะรบกวนช่วยบอกชื่อกันด้วยนะครับเนาะผมจะได้ฉีกกระดาษและขาดตัวเฮ้ยไม่ใช่อะไรฮะมาถึงก็หนึ่งแล้วโอ้แฟนไปทำงานละเอาเหรอจ้าโอเคจ้ากี่คนก็ได้อะเหรอรบกวนแนะนำตัวกันด้วยนะฮะผมลืมชื่อนะฮะรบกวนช่วยแนะนำตัวกันหน่อยนะที่คือเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เนาะคุณอะไรเนี่ยคาซุยะนัทซูอะไรสักอย่างนะฮะชื่อยูมิค่ะชื่อยูมิแต่ภาษาเกาหลีหรือญี่ปุ่นหรืออะไรเนี่ยผมอยากเป็นพี่ขอถามหน่อยใครอยากเป็นแอดมินบ้างแอดมินชาแนลพี่บ้างเอามาเดี๋ยวพี่จะจับฉลากนะฮะผมชื่อออโต้จำผมไว้นะจ้ะ แป๊บหนึ่งนะทีละคนเนาะพี่ลืมเลยถึงใครแล้วว่ะหนูผมดีไหมเนี่ยหนูอยากเป็นเหรอหนูด้วยคิมเองเอากับเขาด้วยเหรอคะ เราจะเอากับเขาด้วยเหรอซึ่งทำไมภาษาอะไรเนี่ยมันเขียนยากจังเลยเนาะผมอยากเป็นนั้นเอาไงดีเอาเป็นว่าไงดีอะจะเยอะกันไปละ1 2 3 4 5เหรอ5 คนเหรอพี่เอา2 คนพอเนาะพี่เอาแค่2 คนผมด้วยนั้นรอแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าชื่อยูมินี่เขียนยากเหลือเกิน เนาะเห็นรอแป๊บหนึ่งนะขอเขียนชื่อยูมิแป๊บหนึ่งยูมิทำไมเขียนยากจังไม่เคยเขียนภาษานี้มาก่อนเลยเนาะเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนชื่อแป๊บนะคะไม่ต้องหรอกแต่อย่างเงี้ยได้ไม่เป็นไรพี่เขียนได้ไม่เป็นหรอกเนาะพี่เป้ดูเลยอยากลองเป็นบ้างได้เนาะอยากลองเป็นบ้างน้องคิมเนาะโอเคหนูด้วยเอาละเนาะนั้นเอาไงดีตอนนี้ยอดวิวพี่มีเท่าไหร่ไม่ใช่ยอดวิวยอดสับตะไคร้ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเนาะยูมิพี่ขี้เกียจเขียนละเขียนแค่นี้ก็แล้วกันเนาะเขียนเยอะเหลือเกินเนาะยูมิผมอยากเป็นจุง รบกวนช่วยบอกชื่อด้วยนะครับที่เพิ่งเข้ามานะฮะพีทคุงป่ะถ้าผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับรบกวนช่วยบอกชื่อนิดนึงนะฮะแนะนำตัวหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเนาะวันนี้มาทำความรู้จักกัน69 คนค่ะสรุปเท่าไหร่เนี่ยพี่จะเชื่อใครดีพี่เปิดโทรศัพท์พี่ดูแล้วกันนะนี่คือ my item this is my phone เอาละนะซึ่งไม่ใช่พี่ถามชื่อเราชื่อฮะชื่อจ้ะชื่อคุณนะครับชื่อ69 คนนะ69 คนนั่นเองซึ่ง69 คนยูมิเนาะอันนี้ยูมิโอเคแล้วก็คุณ PEC นี่อ่านว่าอะไรเอ่ยผมบาสไงโอเคครับเนาะพอดีว่าผมจำชื่อไม่ค่อยได้เนาะต้องขออภัยด้วยนะครับนะฮะซึ่งวันนี้เราจะมาสุ่มเลือกอะไรนะคนมาเป็นแอดมินกลุ่มผมนั่นเองไม่ใช่แอดมินกลุ่มแอดมินชาแนลเนาะนะฮะเอาละแล้วก็ผมขอเป็นแอดมินประจำช่องพี่หน่อยไม่ได้อย่าพี่จะสุ่มโอเคไหมอย่าพี่สุ่มเนาะเดี๋ยวรอก่อนนั้นก็สวัสดีครับพี่ออมครับมาทำไมครับกลับไปได้แล้วนะพี่นะโชคดีบ๊ายบายเขาเรียกมาไวไปไวพี่โชคดีบ๊ายบายครับไปเลยนะพี่นะไปซึ่งโอเคจัดไปนะผู้ดูแลนี่มันทำยังไงวะใครรู้บ้างเนี่ยผู้ใช้ที่ได้รับอนุญาตแป๊บนึงนะหาทีละคนหน่อยคนดูน้อยก็ช่วยกันกดไลค์อย่าดูอย่างเดียวใช่โอ้พูดถูกโอ้โดนใจมากเลยนี่ใครเนี่ยใครเอ่ยนะฮะที่บอกว่าคนดูน้อยใครเอ่ยยูมิจังแม่แมวกับหนูอยู่ด้วยกันได้ยังไง
นะคิมนะไปอาบน้ำมาเอาเหรอโอเคจากรจ๋าซึ่งช่วยบอกผมทีว่ามันทำยังไงเนี่ยมันใส่ให้เป็นผู้ดูแลไงเอ่ยใครทำเป็นบ้างเราไม่มีใครครบเลย ใจเย็นครับใจเย็นเดี๋ยวก็มีนะเอาละซึ่งใครรู้บ้างวิธีการอะไรนะเพิ่มอะไรเอ่ยคิมมีอะไรนะฮะทำไมแมวเอาคราวนี้มันหนูกับแมวสลับกันละอันนี้ผู้ตรวจสอบอันนี้คืออะไรเนี่ยส่งแอดมินมานี่คือการปล้นแป๊บหนึ่งผมยังไม่รู้เลยนะแอดมินนี่มันเพิ่มยังไงอ่ะใครรู้บ้างช่วยบอกผมทีได้ปะฮะกดเพิ่มผู้ดูแลอ้าวไม่เอาละทำไมล่ะคิมหมายถึงกดที่คนใช่ไหมกดที่อันนี้เหรอใช่ปะ go to channel remove put in time อะไรเนี่ย add memo กดไลค์1 คนคือหนูเย้โอเคจ้ะด้านล่างก็พิมพ์ด้านข้างแชทของคนที่พิมพ์โอเคครับผมเนาะแป๊บหนึ่งนะลองกดดูหน่อยปั๊บไปที่ช่องกำหนดเพิ่มผู้ดูแลโอเคเป็นแล้วขอบคุณมากนะเอาล่ะถึงเวลาที่เราจะมาหาผู้ดูแลกันแล้วเนาะซึ่งผมขอสอบถามหน่อยว่าผู้ดูแลนี่มันมีหน้าที่ทำอะไรด้วยมันมีหน้าที่ทำอะไรเหรอผมอยากรู้เนาะคนดีใช่ไหมหมายถึงใครเอ่ยคนดีใช่ไหมเนี่ยพี่ขอกินน้ำหน่อยเนาะผมมาดูทุกวันไม่ได้งอน จริงก็เปล่าเห็นบอกงอนพี่ทุกวันเลยทำไมพี่ไม่ให้ผมอะไรเนี่ยผมเงาเลยครับอะไรคือตอบแทนเอ่ยช่วยดูแลแนวพี่ยังไม่เข้ามาหาผมเลยอะไรพี่เนี่ยเอาตัวเปลี่ยนเอาด้วยเปลี่ยนใจ ขนาดนั้นเลยเหรอหน้าที่คืออะไรแบรนด์ที่พิมพ์หยาบครับเหรอมีหน้าที่แค่นั้นใช่ไหมเอ่ยถ้ามีแค่นั้นก็โอเคผมจะมาเริ่มการสุ่มแล้วกันเนาะผมจะเอาแอดมินแค่2 คนตอนนี้นะผมขอ2 คนก่อนเนาะซึ่งเดี๋ยวถ้าครบ100 ซับเดี๋ยวผมเพิ่มเป็น5 คนแล้วกันนะเต็มที่อุตส่าห์บอกเนอร์ให้เป็นแอดมินเด้อ ขนาดนั้นเลยลบประโยคพวกที่ทำผิดกฎแชทค่ะหรือแบนคนที่มาทำอะไรงี้โอเคครับประกาศอีกแล้วแบนเดี๋ยวอันดับแรกผมจะแบนอะไรนะ Angel Dark Gen อะไรสักอย่างนี้นะฮะ นั่นคือพี่ออมนั่นเองเย้ซึ่งผมจะให้เป็นแอดมินได้ก็ต่อเมื่อ1ไปกดไลค์ไปกดติดตามในเพจผมก่อนเลย ส่วน2แอดกาลีน่าผมมาเผื่อมีงานฉุกเฉินเนาะแค่นั้นแหละผมจะให้คุณเป็นแอดมินในการโดยการสุ่มจากพวกนั้นนะฮะไม่ได้เป็นแน่เลยอยากเป็นบ้างกดแล้วอย่าพึ่งเซนะอย่าพี่สุ่มอีกทีก็คนที่มีกดแล้วก็จะมีน้องเพลงเนาะน้องเพลงกดไปแล้วผมก็จะมีบาสนะที่กดไปแล้วก็จะมี2 คนเนาะไม่มีกาลีน่านั้นมีเฟซใช่ไหมถ้ามีเฟซไปกดติดตามที่เพจแล้วแป๊บหนึ่งเนาะใครเนี่ยพี่ออมอะไรเนี่ยพี่ไม่เกี่ยวพี่หลบไปไกลๆ เฟซพี่ไม่มีเฟซพี่มีผมสมัครให้แล้วแต่พี่ลืมรหัสผ่านเองฮะ แอดกาลีน่าแล้วกดหมดแล้วแต่เข้ากันไม่เล่นกาลีน่าเหรอผมมีเฟซไงนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะโพสต์ลงเฟซลงในเพจนะประกาศกดตั้งแต่เมื่อวานแล้วเพ่เหรอนะนั้นเอาล่ะผมจะตั้งคำถามขึ้นมาในเพจนะแล้วเข้าไปตอบกันด้วยนะครับนะแบบหนึ่งเนาะเดี๋ยวผมจะตั้งคำถามไว้ในเพจซึ่งผมจะทำอะไรดีเนาะขอไลน์ได้ไหมได้ครับไลน์ผมก็นี่เนาะเดี๋ยวเราให้ไลน์ในนี้นะอันนี้เป็นไลน์ผมเนาะผมกดแล้วโอเคนั้นรอแป๊บหนึ่งเนาะแป๊บหนึ่งเนี่ยใครโพสข้อความใหม่ ใครโพสข้อความใหม่เอ่ยจะบ้าหรือเปล่ามาโพสอะไรอย่างงี้รหัสเฟซ
อะไรพี่ผมจำรหัสเฟซพี่ไม่ได้หรอกนะฮะเขาบอกให้ดูหน่อยอ๋อนะเดี๋ยวโปรโมทให้เขาหน่อยไหมนะอ่ะของอะไรนะอันนี้เป็นของ Channel My Love Channel เนาะอันนี้เป็นของ My Love Channel ก็ว่างๆก็อย่าเพิ่งไปดูเขาเฮ้ยว่างๆดูของผมก่อนแล้วเข้าไปดูเขาไม่มีกาลีน่านะครับกดติดตามเฟซแล้วนะครับจะงอนแล้วนะอย่าเพิ่งจะคิม นั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะยูมิกามากิพี่จะไม่เพิ่มใครนะพี่จะไม่แอดไปนะแอดมาก็ได้เนาะถ้าอยากแอดมาไม่ว่ากันเนาะแป๊บเดียวหนูไปเพิ่มเพื่อนนะโอเคครับเป้เป็นคนผิดไอบราพี่ลืม WTF นะฮะซึ่งพี่คือในไลฟ์สดก็มีพี่ไม่พิมพ์อะไรพี่ฮะแล้วก็คิมจ๋าอย่าเพิ่งงอนพี่นะโปโหมดหาแอดมินแชร์แนวครับ2 คนเท่านั้นนะครับใครคอมเมนต์ถูกใจผมได้เป็นไปเลยแค่นี้แหละนะจัดไปผมเอาแค่นี้นะฮะจัดไปเลยนะซึ่งไม่ต้องมากดอะไรโพสในช anel ผมแล้วนะขอบคุณที่มากดติดตามนะคะยูมิกามากินะฮะเนาะซึ่งอะไรเข้ามาพี่ฮาร์ดคอร์ปัดโถพี่อะไรพี่เนี่ยพี่มาฮงฮาร์ดฮออะไรฮาร์ดคอร์ไอดีไลน์หน่อยให้ไปแล้วเมื่อกี้ไงไปอ่ะ PEPAI เนี่ยอันนี้เป็น ID Line เลยนะไหนบอกสุ่มก็สุ่มไงใครที่บอกถูกใจมาเนี่ยฮัลโหล ไปคอมเมนต์เลยครับนะไปคอมเมนต์เลยครับเนาะไปคอมเมนต์เลยครับนะฮะซึ่งกดส่งสิผมรออะไรเนี่ยเนาะนะฮะซึ่งใครคอมเมนต์ถูกใครคอมเมนต์โดนใจผมเอาไปเลยเนาะมาแล้วมาเลิฟชาแนลคุงมาแล้วขอโทษครับอะไรอ๋อไม่เป็นไรเนาะหาไม่เจอหาไม่เจอเหรอเพจอยู่ข้างใต้นะเพจอยู่ข้างใต้เพจอยู่ใต้ไลฟ์สดเนี่ยอยู่ใต้ไลฟ์สดเลยลองกดดูเนาะมันมีอยู่หาไม่เจอนี่หาอะไรID Line เหรอ ID Line หาไม่เจอเดี๋ยวพี่หาเดี๋ยวพี่แป๊บนึงเนาะเดี๋ยวพี่เช็คก่อนพี่ว่าพี่ไม่ได้เปลี่ยน ID Line นะมีคนแอดมาแล้วนะฮะเนยหอมซะด้วยเนยหอมเนาะซึ่ง ID Line พี่ก็ไปจริงๆนะเอาละซึ่งเอาไงดีฮ่าจะมีใครไหมจะมีใครได้หรือเปล่านะฮะซึ่งคอมเมนต์กันเข้ามาในคอมเมนต์นี้นะฮะซึ่งใครคอมเมนต์หรือพิมพ์อะไรที่โดนใจผมเข้ามาเอาเลย2 รางวัลนะฮะเป็นแอดมินกลุ่มผมนะฮะเอาละนะฮะอันนี้อะไรคอมเมนต์ไม่ใช่สิ่งสำคัญแต่แน่พี่เป้นั้นสำคัญกว่าเยอะโอเคนะอย่างนี้ต้องเก็บพิจารณาทีนี่น้ำลายกระเด็นเลย นะฮะจัดไปมีอะไรอีกไหมมีใครส่งมาอีกไหมเมื่อกี้รู้สึกน้องเพลงส่งมาเนาะนะฮะน้องเพลงส่งอะไรมาเรามาดูกันนะใครที่ดูอยู่อย่าลืมกดติดตามพี่เป้พี่เขาด้วยอย่าเอาแต่ดูกดติดถูกใจด้วยนะพี่เอาเป็นว่าไปกดพิมพ์ให้ถูกก่อนนะ อย่าลืมดูช่องพี่เป้ค่ะแคสมาตั้งนานไม่มีคนดูเยอะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับ
สับตะไคร้สับตะไคร้แล้วกันนะเท่กว่าเยอะผมไม่ชอบสับตะไคร้อะสับตะไคร้มันไม่เท่นะสับตะไคร้ดีกว่าสับละเอียดมันดีเล่นคนเดียวมันนะฮะอ้าวลบไปแล้วอะไรเนี่ยใครคนลบผมลบเหรอถ้าพี่เติมเทลแล้วถ้าสุ่มของแล้วได้ของกากส่งให้ผมด้วยนะครับขนาดนั้นเลยเหรอเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าได้ของกากจริงๆนะอย่าพี่ส่งให้เนาะชื่อตัวละครอะไรวะลืมแล้วส่วนคิมนะจ๊ะรบกวนไปโพสในเพจนะจ๊ะไม่งั้นพี่ไม่ให้จ้าอยากเป็นป้าผมไม่ได้เป็นก็ไม่เป็นไรนะครับแต่จะดูพี่ตลอดไปอีด้วยโดนใจอีนี่อีโดนใจอีเอาไปเลยดีป่ะอีเนี่ยอะโดนใจอีสมัครเฟซให้พี่เลยไม่พี่ไม่ไปไหนก็ไปพี่ไปแล้วแป๊บนึงนะพี่เมื่อกี้เข้าไปอยู่ในแชทในกาลิน่าผมได้ไงเนี่ยแป๊บนึงไปอยู่ในห้องทอล์กผมได้ไงพี่ออมโอเคเนาะโอเคนะเดี๋ยวพี่อีกทีนึงแล้วกันนะสุ่มได้นะเดี๋ยวพี่ขอจำชื่อในเกมไปก่อนละกันนะฮะพี่เดี๋ยวส่งเซตทั้งหมดให้เดอร์รวมผมสัตว์ด้วยขอบคุณมากนะครับนะฮะเนาะต้องขอบคุณมากเลยนะฮะสำหรับผู้สนับสนุนใจดีทั้งหลายนะฮะพี่ถ้าหนูได้ของดีในเทลเดี๋ยวส่งให้นะคะได้จ้าฮ่าพี่ทำไมเหรออยู่มีปัญหาเหรอ ไม่มีหรอกพี่เนาะนะขอบคุณมากนะครับเนาะแล้วก็มีมาใหม่ไหมมีมาใหม่ไหมซึ่งเดี๋ยวผมจะปิดรับปิดรับสมัครแอดมินวันพรุ่งนี้เวลาที่ผมสตรีมนะฮะจะมีใครอีกไหมมีอีกหรือเปล่านะฮะมีอีกไหมเนี่ยมีอีกไหมฮัลโหลคิมยังอยู่ไหมเอ่ยคิมไปไหนแล้วฮัลโหลครับนะฮะมีใครอยู่ในนี้บ้างรบกวนช่วยติดต่อผมทีนะฮะ1 2 3 4 5 6 7คนแล้วอีกคนอยู่ไหนเนี่ยผมเองอะไม่ใช่สิอีกคนใครเนี่ยผมสมัครด้วยสมัครอะไรเอ่ยนะฮะรบกวนบอกพี่ด้วยนะสมัครอะไรเอ่ยนะฮะสมัครก็ต้องเข้ามาในเป้เร็วมากเลยครับผมขอบคุณที่ชมครับปะโถอะไรพี่เนี่ยดีครับผมแบ็กแอนด์ไวท์นะฮะสวัสดีครับผมเป๊ะไปชาแนลอยู่กับผมเป๊ะไปไหนก็ไปไกลๆได้ยิ่งดีนะฮะตอนนี้อยู่ในช่วงกิจกรรมรับสมัครแอดมินชาแนลผมนะฮะซึ่งตอนนี้ผมอยากทราบชื่อคุณมากเลยนะครับคุณแบ็กแอนด์ไวท์ครับรบกวนช่วยบอกชื่อได้ไหมครับนะถ้าไม่บอกไม่เป็นไรเนาะต้องขอบคุณมากนะครับแอดไงรบกวนไปโพสในเพจผมนะเพจอยู่ข้างใต้เนาะเจ็บมือเขียนเยอะไม่ได้ปัดถอเมื่อกี้ยังเขียนมาเต็มที่2 บรรทัดเลยนะคิมนะ นะฮะเอาล่ะข้อความต่อมากดไลค์กดแชร์กดไปเลยให้สนุกไปเลยอีด้วยอ้าวคนนี้ก็มาอีกแล้วเหรออีซ้ำอย่างนี้ให้ดีไหมเนี่ยอีมาซ้ำอ่ะอยากเป็นแอดมินจังโพสอะไรเหรอผมชื่อดิวครับผมขอบคุณมากนะครับที่บอกชื่อเนาะนะซึ่งตอนนี้ผมอยู่ในช่วงรับสมัครแอดมิน Channel นะฮะสนใจเข้าร่วมด้วยไหมครับซึ่งกดติดตามกดถูกใจในเพจผมก่อนเนาะเสร็จแล้วก็เข้ามาร่วมกิจกรรมได้ผมเพิ่งโพสต์ไปล่าสุดเลยเนาะนะฮะเลวขอบคุณครับพี่ออมครับที่ชมปัดโถอะไรพี่เนี่ยนะขอรบกวนนิดนึงนะครับอยากเป็นสุดๆเลยพี่เป้อย่าพี่ปิดรับสมัครพรุ่งนี้เนาะแล้วก็อย่าส่งมาเยอะนะขี้เกียจมานั่งอ่านส่งมาให้คนละอัน2 อันพอเนาะคิดให้ดีก่อนจะส่งคิดจะส่งก็ต้องคิดให้ดีนะพี่เล่นเทลเนอร์วันนี้พี่ไม่เล่นเนาะวันนี้พี่แค่มาตามหาแอดมินสำหรับช anel พี่ว่าแต่ชื่ออะไรเหรอครับเด็กชายประวันวิทย์นะ ชื่อดิวอะไรดิวโดอุ๊ยโทษแหมผมอยากเป็นครับรบกวนช่วยกดติดตามในกดติดตามกดถูกใจในเพจผมด้วยนะครับอะไรอีกพี่ออมครับเนาะเสร็จแล้วก็เข้ามาร่วมกิจกรรมได้เนาะเพราะผมเพิ่งทำเมื่อกี้เองเลยเนาะนะฮะกดมาได้เลยก็คือคำถามก็คือว่าให้โพสอะไรก็ได้ที่ทำให้ผม
โดนใจที่คิดว่าผมโดนใจมากที่สุดภูผางับโอเคครับผมเนาะนะตอนนี้รับสมัครแอดมินอยู่เนาะเข้ามาด้วยเข้ามาก็ได้นะซึ่งเดี๋ยวถ้าว่างๆพรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่าว่างหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวจะมาสตรีมเทเลเนอร์อีกทีหนึ่งหรือถ้าใครอยากจะให้สตรีมเกมอะไรหรือจะให้ช anel นี้ทำอะไรอย่างเช่นร้องเพลงอะไรนะลองอะไรนะแคสหนังลองพากหนังลองอะไรทำอะไรสักอย่างทำอยากให้ทำอะไรลองบอกมานะฮะพี่คะถ้าเล่นเทลฝ่ายเล่นรหัสฝากเล่นรหัสหนูได้ไหมไม่เอาจ้าพี่ไม่รับฝากเนาะรหัสอะไรเอ่ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วเนาะเอาละนะฮะเอาละไม่มีเวลาเหรอไม่มีเวลาโหอย่างนี้ก็ไม่มีเวลาเล่นกับพี่สิใช่ไหมซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครโพสต์เข้ามาเลยเนาะทำไมเนี่ยไม่มีใครอยากเป็นอะไรเนี่ยแอดมินเลยเหรอไม่มีเลยเหรอทำไมมันโล่งจังเลยลงไปไหนผมจะเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วสู้ด้วยนะครับติดตามทุกวันครับผมขอซับเลยโอ้โหนี่เลขเยอะไปไหนรอคอมใหม่เป้ลองทำกับ10อันดับหน่อยดิ10อันดับอะไรล่ะพี่แนะนำช่วยบอกผมมาหน่อยเนาะ10อันดับพี่เล่น LOL หรือเปล่าเล่นครับเนาะพี่เล่นอยากเล่นกับพี่ปะล่ะอยากเล่นเดี๋ยวรอโหลดก่อนเนาะรออัปเดตไม่ใช่รอโหลดสิเพราะว่าพี่ไม่ได้นานละไม่ได้เล่นนานละงอนอะไรจ้าคิมจ๋า ผมเล่นเทลไม่ได้เพราะคอมพังครับเหรออ๋อไม่เป็นไรเนาะนั้นก็ซ่อมคอมเสร็จเมื่อไหร่หรือเกมโทรศัพท์ก็ได้นะถ้าเป็นเกมโทรศัพท์รบกวนด้วยนะเวลาจะแคสเกมในโทรศัพท์นี่ใครมีโปรแกรมบ้างแคสเกมในโทรศัพท์ช่วยบอกผมทีนะจะเป็นแคสแบบสตรีมเลยช่วยบอกผมทีนะเนาะเดี๋ยวผมจะได้แคสเกมในโทรศัพท์เพราะมีคนคอมเมนต์อะไรมาว่า ROV ใครคอมเมนต์มาอย่าเรียก LOL สิให้เรียก LOLO เหรอเฮ้ยไม่ใช่นะจ้าพี่เป้ขอโน้ตบุ๊กหน่อยโน้ตบุ๊กเอาไปเลยโน้ตบุ๊กเอา LOL ไลท์หน่อยครับพี่เล่นเทลแอดผมชื่อเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราต้องแอดพี่มานะเกมที่ภาพสวยที่สุดแล้วก็เล่าเรื่องผีก็ได้เหรอโอเคครับพี่โอเคเนาะพี่หมดประโยชน์กับสำหรับผมละเดี๋ยวทีละคนเนาะLOL อยากเห็นพี่สตรีม LOL เหรอมีแอปสตรีมอยู่ชื่อเกมอะไรเอ่ยแอป YT Gaming ค่ะใช้ไลฟ์สตรีมโอเคนะขอบคุณมากครับเนาะ ROV โอเคจัดไปเดี๋ยวจัดให้ ROV แน่นอนนะซึ่งถ้าความจำเครื่องผมพอเนาะเดี๋ยวผมจัดให้พี่ชื่ออะไรล่ะพี่ชื่อเป้ครับเรียกพี่เป้ก็พอเนาะชื่อตามช anel เลยเป้ไปชื่อเต็มๆพี่คือเป้ไปไหนก็ไปไกลๆได้ยิ่งดีนะอย่าเรียกชื่อเต็มนะเรียกเป้ก็พอนะพี่เป้ก็พอนะรู้สึกเหมือนตัวไร้ตัวตน แล้วพี่นะตามท่านเลยพี่นะอยู่ไปอย่างนั้นแหละไร้ตัวตนดีแล้วพี่ดีกว่ามีตัวตนแล้วไม่มีคนสนใจสุดยอดแหมนี่มันคำมีดจะชัดเลยอะไรคำมีดคำคมเล่นเองตบเองหัวจะทิ่มแล้วเนี่ยตบซะหัวจะทิ่มเลยเดี๋ยวถ้าหนูได้เป็นแอดมินหนูจะมาเล่นกับพี่ทุกวันเลยยกเว้นเกมเทล ยกเว้นเกมเทลด้วยเหรอทำไมต้องยกเว้นเกมเทลเอ่ยทีละอย่าทีละอย่างเนาะอะไรอีกพี่อะไรเนี่ยอะไรพี่อะไร อะไรพี่ออมพี่มีปัญหาอะไรเนี่ยมุกไม่ใช่อะไรมุกไม่ตลกนะเฟ้ยอะไรพี่มุกเป็นตลกแล้วผมเล่นคนเดียวนะพี่มาตบมุกให้ผมปะล่ะนะตบไปหัวทิ่มกันไปข้างเลยอะแพ้ นะฮะซึ่งเมื่อไหร่พี่ออมจะมีไมค์มาคุยกับผมสักทีซึ่งลำโพงก็เพิ่งซ่อมเสร็จคอมก็เพิ่งได้นะอะไรจะขนาดนั้นโอ้ยพี่เดี๋ยวหนูไลฟ์ด้วยสิเดี๋ยวโทรไป แน่อย่าโทรมาซะด้วยนะจ๊ะซึ่งถ้ารู้เฟซพี่นะโทรมาได้เลยนะอะไรพี่ออมฮะพี่ออมพี่มีปัญหาอะไรกับผมเนี่ยพี่มีปัญหาอะไรทั้งหนาเนี่ยแพ่เนาะมีใครอีกไหมเอ่ยจะมีใครอีกไหม
ไม่ซื้อขี้เกียจพูดปะโถพี่เอามาพูดกับผมเถอะเนาะผมเหงา จริงจริงเหรอเอาจริงเหรอเนี่ยอะไรคือจริงเอ่ยหมายถึงถ้าโทรมาหาพี่เหรออันนี้อะไรเนี่ยความสุขง่ายไปนะความสุขพี่เล่นเทลให้ดูตาหนึ่งนะไม่เอาอย่าพี่จะนอนแล้วเนาะพี่นอนไวเนาะต้องขอโทษด้วยนะพุทธไม่ถึงอิสลามไม่ถึงแต่คิดนะครับรักพี่เป้สายหลังมาลบเลยลบก่อนเลย ตอนโพสต์ลบกดก่อนเลยเนี่ยซึ่งพี่ไม่เล่นเนาะนะคิมเนาะอ้าวเพิ่งรู้เนี่ยว่าคิมเป็นคนทำไมครับทำไมเหรอซึ่งตอนนี้พี่ไม่ว่างนะงอนอีกแล้วโหอะไรเนี่ยวันนี้มาเป็นไอกรเลยนะวันนี้มาเป็นกรเลยแหมคราวก่อนกรนี่มันงอนพี่ยังเลยรอบนี้คิมเหรอ เนาะแล้วก็อย่าแป๊บหนึ่งเนาะนะฮะอย่างลบผมพี่เป้ พี่ไม่ลบเป้เองสายม่วงใช่ไหมแป๊บหนึ่งพี่สายม่วงนี่มันสายอะไรเอ่ยพี่สายม่วงนี่มันไม่ใช่แล้วมั้งพี่ผมจะนอนแล้วเหมือนกันครับอ๋องอนแป๊บหนึ่งไม่ใช่แนวมางอนอะไรเนี่ยคิมแล้วจะงอนอะไรพี่อีกนี่ นะฮะซึ่งวันนี้ก็อยู่กับรายการอะไรนะถ้าเหงาก็เข้ามาคุย บายเปเป้ทอล์กนั่นเองนะฮะอะไรผมเนี่ยใครตั้งไรชื่อรายการวะเท่อะนะเดี๋ยวทีละคนเนาะอันนี้เดี๋ยวผมดูก่อนชื่ออะไรบ้างเดี๋ยวผมจะได้แอดไปถูกเนาะนะฮะเอาละสวัสดีครับชื่ออะไรในทอล์กเหรอห้องทอล์กเหรอห้องทอล์กผมไม่ได้เปิดนะพี่กด F5 ทำไมเอ่ยแน่กรสายงอนมาแล้วกรสายงอนกินกาแฟ3 ถังดิพี่เป้พี่บอกเลยนะว่าพี่ชอบกินกาแฟนะจริงๆนะแต่ก่อนอ่ะพี่ชอบกินกาแฟมากแต่ตอนนี้พี่ไม่ได้กินวงเล็บเนื่องจากไม่มีตังค์ซื้อกาแฟนะเล่นเองตบเองมันอยู่คนเดียวแหละพี่ชอบโปเกมอนอะไรครับพี่ชอบโปเกมอนอะไรโปเกมอนเป็นตัวพี่ชอบหมดเลย นะถ้าถามว่าพี่ชอบโปเกมอนอะไรพี่ชอบทุกตัวจริงๆนะเพราะว่าแต่ละตัวมันมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันพี่ชอบในความไม่เหมือนชอบในความแตกต่างถ้าไม่มันไม่ทำลายล้างคอมพี่หรอกกด F5 ไม่คืออะไรสักอย่าง F5 หน้านี้แน่นอนเลยมันต้องมีอะไรสักอย่างนะดูดิมีอะไรโผล่มาใหม่ต้องมีแน่นอนอ่ะให้กด F5 ต้องมีอ่ะดูสิโหยหาความรักความเมตตาอยากเป็นแอดมินปัดโถอะไรเนี่ยนะฮะหนูชอบอีวีอ๋อขอชื่อครับขอชื่อเหรอพี่ก็คงจะเป็นอีวีจริงๆนะเพราะพี่ชอบอีวีเพราะว่าเนื่องจากอีวีมันสามารถพัฒนาได้หลายร่างซึ่งมีทั้งที่ร่างเรารู้แล้วกับร่างที่เรายังไม่รู้นั่นเองนะซึ่งภาคซันมูนนี่ก็สุดยอดเลยมีใครติดตามดูภาคซันมูนบ้างเนี่ยซันมูนแหมอะไรเนี่ยมีใครติดตามดูภาคซันมูนแล้วบ้างเอ่ยกด 1ถ้าคุณได้ติดตามดูภาคซันมูนกด 2โปเกมอนคืออะไรแล้วกด 3อย่าไปสนใจพี่ชื่ออะไรในเกมเขียนแชทชื่อในเกมเหรอครับชื่อในเกมชื่อ LNW เป้มาแววในเทลนะนี่เป็นในเทลนะหนูดูออกดูจากโปรไฟล์แนวเลยกด 1ยี่สตรีม ROV ด้วยงับเนาะเดี๋ยวเอาวันหลังเนาะเดี๋ยวพี่โหลดโปรแกรมก่อนแล้วกันเนาะผมงอนพี่เป้ถ้าไม่ให้เป็นแอดมินขนาดนั้นเลยกด F5 อะไรพี่บ่นอะไรเนี่ยอะไรพี่บ่นอะไรอีกกด F1 F2 F3 F4 แป๊บหนึ่งนะ F1 F2 F3 F4 F5 F6 F7 F8 F9 F10 F11 F12 แล้วทำไมมี F13 นั่นผมเอาใหม่
กดไป FC เช่คงจะไม่มีใครสนใจผมเล่นมุกคนเดียวโอ้ยฮ่าความรักความเมตตาเล่นเองเอฟเฟกต์เองเสียงเองซาวเองจัดไปเต็มที่คนเดียว มันอยู่คนเดียวนะข้างล่างก็มีไม่ดูฮ่าฮ่าฮ่าเนี่ยใช่ข้างล่างก็มีไม่ดูแป๊บแอดมินทำอะไรได้ครับช่วยดูแชทให้ผมครับอีด้วยอ่ะเติมให้แล้วกันผมเติมให้นะหนูขอสร้างโปรไฟล์ให้พี่ได้ไหมขอเท่ๆได้นะได้ไปกินข้าวมาโอเคครับให้แอดทุกคนเลยครับขนาดนั้นเลยโอ้โหจะโหดไปไหนนะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ปิดรับสมัครแอดมินนะฮะสวัสดีฮะเนยหอมเนยหอมใครเอ่ยยังอยู่ในห้องไม่เอ่ยว่าอะไรว่าอะไรเมไอเพลงใช่ฮะด้วยพิมพ์ฮะมาพี่ฮะกับ ฮะด้วยใช่ฮะนะอยากเป็นแอดมินพี่เป้ไปคอมเมนต์สิจ๊ะเนาะอยากเป็นแอดมินก็คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะเป้พี่มีอะไรให้ดูไม่เอาพี่มีไม่เอาไม่ดูพี่ไม่ดูว่าแล้วผมว่าแล้วต้องมาสไตล์นี้นะอะไรเนาะซึ่งถ้าอยากเป็นก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะฮะละนะซึ่งอะไรมาใหม่เอ่ยอยากเป็นแอดมินพี่เป้ส่งข้อความล้มเหลวว่าพี่นี่ล้มเหลวเหรอคือขนาดพี่ว่าพี่ยังล้มเหลวเลยอะไรเนี่ยได้ตังค์ไหมงับ55ไม่มี เหมือนกันงับพิมพ์ผิดไม่มีเหมือนกันงับอีสิอะไรเนี่ยพิมพ์ผิดอ่ะไม่มีแป๊บหนึ่งเปลี่ยนภาษาทำไมอีกเนี่ยไม่มีเหมือนกันงับอีถูกสักทีนะเม้นไงงับงงนะฮะพี่เป้ขอเป็นแอดมินนะคะเฮ้ยต้องเม้นก่อนสิคิมไม่ได้หรอกนะเข้ามาเม้นในนี้เลยนะในเพจผมนะฮะเพจหาจากไหนคืออยู่ข้างใต้ไลค์นะฮะทำอะไรได้มั่งแอดมินของช่องพี่ช่วยดูแชทอย่างเดียวมั้งเนาะช่วยดูแชทที่ไม่ดีแล้วลบออกครับเนาะเอาล่ะพี่เป้ขอโน้ตบุ๊กเอาไปจะเอาไปเลยพี่ให้ขายต่อก็ได้เอาไปเนี่ยรายละเอียดงานอยู่ในนี้หมดเลยเนี่ยพี่ใช้ทั้งอะไรเนี่ยอูอะไรเนี่ยพี่หอไปไกลๆเลยพี่ออม ไปคอมเมนต์แล้วโอเคอย่าพึ่งนะเม้นแป๊บงับโอเคครับจัดไปเนาะเพิ่มเพื่อนก่อนเนาะlet me like me subscribe meเย่นะเมื่อกี้ของ My Love ใช่ไหมเดี๋ยวผมแอดของ My Love ไปแล้วกันเนาะของ My Love ใช่ไหมนี่เนาะผมมีเพื่อนเนี่ยยังมั้งเนาะกดค้นหาสิค้นหาไม่ติดเกิดอะไรขึ้นรบกวนคุณ My Love นะฮะกดค้นหาผมเองเลยแล้วกันเนาะกดค้นหาไม่ติดซะงั้นเนาะซึ่งกดค้นหาไม่ติดเนาะผมติดตามพี่ได้ไหมได้ครับเนาะสวัสดีครับ
MYK Channel MYK Channel ชื่ออะไรล่ะครับรบกวนผมขอสอบถามหน่อยได้ไหมเอ่ยซึ่งตอนนี้ผมกำลังจะหาแอดมินสำหรับ Channel ผมเนาะผมจะเลิกสตรีมประมาณสักกี่ทุ่มเดียว3 ทุ่มแล้วกันเนาะเพราะผมนอนเวลานั้นขอแอดหน่อย แอดการีน่าผมด้วยแอดพี่มาเลยดีกว่ามาแอดพี่มาเลยแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ดู ID การีน่าพี่ก่อนพี่อะไรวะ103โอเคแอดมาเลยแอดกันมาเองเลยครับ PEPEPAI 103จัดไปนะฮะทุกคนค่ะอย่าลืมกระทืบหัวพี่เป้นะคะนี่พี่อ่านย้ำและซ้ำเติมด้วยแป๊บหนึ่งเน็ตหนูกากโอเคจ้ะคอมเมนต์ในเพจพี่สิเนาะรบกวนช่วยบอกชื่อนิดนึงนะฮะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะฮะเนาะฝากตัวด้วยงับชื่ออะไรเอ่ยคะ รบกวนช่วยแนะนำตัวด้วยนะครับผมชื่อเปเป้ไปนะฮะเรียกผมว่าพี่เป้ก็ได้เนาะผมชื่อเปเป้ไปชื่อเดียวกับ Channel ชื่อเต็มๆผมคือเปเป้ไปไหนก็ไปไกลๆได้ยิ่งดีนะฮะซึ่งตอนนี้จัดกิจกรรมคือการตามหาแอดมิน Channel ผมนั่นเองเนาะซึ่งวิธีการง่ายๆคือกดติดตามเพจกดถูกใจเพจกด Subscribe Channel แล้วไปคอมเมนต์ในข้อความที่ผมได้สร้างขึ้นมานะฮะเอาละซึ่งตอนนี้ก็มีเข้ามาเยอะเหลือเกินขี้เกียจอ่านแล้วพี่เขียนอะไรอย่าสนใจพี่นะ พี่เป้ต้องให้ผมเป็นหัวหน้าอีไม่ให้ ลืมโหลดเฟซงับโอ้ขนาดนั้นเลยแอดมาได้แอดการีน่ามาได้นะใช่ครับเนาะแอดการีน่ามาได้ที่ PEPEPAI 103นะจ๊ะนะพี่เป้จีบได้ปะล้อเล่นแหมปิดกิจผมปิดกิจวันพรุ่งนี้นะชื่ออะตอมนะครับอายุ14ขอบคุณมากนะครับผมเนาะไปไหนปากกาหายนะซึ่งนี่เลยแลไอเทมผมปากกาสุดไฮเทคนะยืดได้หน้าเท่อะหดได้นะฮะแล้วก็มีฟังก์ชันคือเลเซอร์นั่นเองแล้วก็ไฟฉายนะฮะแล้วก็เป็นปากกาได้ด้วยไม่อ่านของผมพี่ไม่อ่านถ้าพี่เป้ไม่ให้ผมเป็นแอดมินเลิกติดตามเลิกกดไลค์เลิกเล่นเลิกคุยกับพี่โอเคตามนั้นเลยโชคดีนะก่อนบ๊ายบายวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้เจอกันนะบ๊ายบายก่อนโชคดีบ๊ายบายปิดกิจวันพรุ่งนี้นะฮะปิดกิจวันพรุ่งนี้นะกิจคืออะไรกิจกรรมนั่นเองปิดกิจวันพรุ่งนี้เวลาเท่าไหร่ดิ19แล้วกัน19.00เนาะได้ยินเสียงของบูมแมลงเปิดช่องการ์ตูนเหรออ๋อไม่ใช่เอ้าได้ยินเสียงอ๋อเดี๋ยวพี่ปิดโทรทัศน์ก่อนเนาะพี่เปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้พอดีพี่ดูข่าวด้วยไงสวัสดีครับที่เข้ามานะฮะปากกาโคตรเทพนี่เป็นไงปากกาพี่ประมูลมาด้วยนะพี่ไม่ได้ซื้อนะกรุณาอ่านแชทของยูมิยามากิเพื่อความมันด้วยเหรออ่านแชทหรือคอมเมนต์เอ่ยนะฮะมีคนขอเพิ่มเพื่อนมาแล้วนะผมรับโอเคนะครับเนาะ55นี่คืออะไรเอ่ยข้อความมา นี่ถึงก็ยิงข้อความมาหาเลยเหรอข้อความไม่ต้องก็ได้นะฮะส่งโพสอะไรลงมาเถอะขี้เกียจมานั่งอ่านแชท นะจริงๆนะพี่ครับผมจะนอนแล้วงับโอเคเนาะไว้เจอกันพรุ่งนี้ก็ได้เนาะบางทีการเป็นแอดมินไม่เชื่อก็ดูคลิปเพลงแอดมินไม่เอาพี่ไม่ดูข้ามแล้วผ่านไป ซึ่งข้ามอย่างไวแล้วผ่านไปอย่างเร็วอะไรเอ่ยพี่อายุเท่าไหร่พี่อายุ18นะ18จาก19อันยองสวัสดีครับวันนี้เรามาตามหา
คนที่จะมาเป็นแอดมินของกลุ่มของอะไรนะ Channel นะฮะมาช้าไปไหมไม่ครับไม่จะจบสตรีมเฮ้ยไม่ใช่เนาะวันนี้ผมจะมาตามหาอะไรนะคนที่จะมาเป็นแอดมินของอะไรนะ Channel ผมเนาะซึ่งใครสนใจบ้างช่วยไปคอมเมนต์ในอะไรนะในเพจผมได้เลยเนาะซึ่งคอมเมนต์ล่าสุดหนูแค่17จ้าจะคิมจ๋านะฮะเนาะอยากเป็นเข้ามาคอมเมนต์ได้เลยนะนี่เข้ามาในเพจปั๊บอ้าว18นอกสตรีมดูหนัง X เปล่าแหมนอกสตรีมไม่ดูหรอกดูในสตรีมเลยแฮ่จะดูทำไมนอกสตรีมนะฮ่านะฮึหมู14จะ15ดูมิซังนี่ชื่ออะไรเอ่ยรบกวนช่วยบอกพี่นิดนึงนะไม่ใช่พี่หนึ่งรบกวนช่วยบอกพี่นิดนึงเนาะนะฮะพี่เป้เข้าไม่อะไรเขาไม่ดูหรอกนะพี่ทำพี่เล่นหนังสดพี่หล่อจังขอบคุณมากครับเนาะแป๊บหนึ่งพี่ลืมตบมุกตัวเองนะเห็นไหมนะอ่านจนเพลินเลย แล้วอย่าไปเชื่อนะแล้วพี่หนังสดเนี่ยนะโอเคครับบีงับเนาะเมื่อกี้ลืมเลยเมื่อกี้ใครบ่าฮะโอเคเนาะเอาละมาอ่านดีกว่าพี่ลืมหนู ขอโทษจ้าขอโทษพี่ลืมจริงๆนะเพราะว่าเนี่ยถึงก็เอาสมุดมาจดเลยเนี่ยจดชื่อจดอะไรตารางต่างๆเนี่ยคือพี่เตรียมจัดตารางทำอะไรอย่างหลายอย่างละพี่เป้หล่อแต่มีรอยตีนกาล้อเล่นกระโดดเตะบางทีเนี่ยนะฮะคิมผม17เองครับชื่ออะไรเอ่ยลีอะไรสักอย่างเนี่ยลีคาวาเหรอลีคาวาปะ นะฮะรบกวนช่วยบอกชื่อนิดนึงเนาะผมก็จำไม่ได้นะเพื่อความอะไรนะเพื่อความทรงจำดีๆที่ผมจะจำให้ได้นั่นเองเนาะใครเอ่ยใครทักมาเป้ไม่หล่อปะโถพี่อะไรเนี่ยลบไปไกลเพ่อย่างอนเขานะจ้าพี่ไม่งอนหรอกงอนคืออะไรคืองอนลบซะแล้วแป๊บหนึ่งลบทำไมคิม ลบหนีพี่อย่างงี้ได้ยังไงเนี่ยนะรับแอดมินตอนนี้เลยได้ไหมคะไม่ครับเนาะเพราะว่าพี่ต้องรออ่านเรื่อยๆเนาะจริงๆนะอย่าพี่รออ่านเรื่อยๆเพราะว่าอย่าปิดรับพรุ่งนี้กี่โมงเดียทุ่มหนึ่งแล้วกันเนาะทุ่มหนึ่งเดี๋ยวพี่ปิดรับทำไงอ่ะเข้าไปในเพจผมได้เลยเนาะรู้จักเพจผมหรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เพจไว้ให้เนาะแป๊บหนึ่งผิดอันไหนเนี่ยหลงลืมนี่เลยกดกันเข้าไปนะฮะอันยองมาใหม่ค่ะฝากเนื้อหนังไก่แป๊บหนึ่งนะอะไรเนี่ยอะไรว่าแต่ยังไม่มีใครตอบพี่เลยแอนซาแมนเทดาวินแอนซาเมนเต้ดาวินอะไรวะชื่ออะไรถ้าขออภัยด้วยนะฮะถ้าอ่านชื่อผิดนะฮะรบกวนช่วยบอกผมนิดนึงนะครับว่าชื่ออะไรเอ่ยนะฮะเนาะเม้นแล้วนะโอเครอพี่อ่านพรุ่งนี้เนาะรอพี่อ่านถึงพรุ่งนี้เนาะใครทั้งอีกเนี่ยสวัสดีครับผมน้องเป้เองครับพี่เป้กำ ดูสตรีมอยู่ไหมครับเนาะพี่ต้องถามก่อนมาดูสตรีมอยู่ไหมที่แท้หญิงแม่งพูดดีน้องเลวย่า ขอบคุณครับพี่ที่ชมนะชื่อต้าขอบคุณมากที่นะฮะแอนแซนมันต้า ขอการีน่าหน่อยได้ไหมได้นะการีน่าเนาะกาลีน่า
PEPEPAI 103แอดมาได้นะแอดมาได้เนาะพี่ไม่ว่ากันแอดมาได้ตอนนี้พี่อะไรตอนไปนี่พี่เป้กับผมไม่ใช่คนรู้จักกันต่อไปนี้ต่อไปนี้ชื่อจริงนามสกุลจริงไม่ต้องหรอกเนาะพี่เอาแค่ชื่อเล่นพอสำหรับไว้เรียกเฉยๆพอพี่จะลืมเนาะพี่เล่น ROV ปะก็เดี๋ยวว่าจะทำลงอยู่เหมือนกันเนาะอยากดูปะอยากดูคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวพี่จะว่าจะเมื่อกี้ลืมแล้วเนี่ยชื่ออะไรวะชื่ออะไรนะชื่อโปรแกรมอะไรวะ ลืมแล้วเนี่ยอะไรนะโหลด YT ป่ะ YT Gaming ป่ะใช่ป่ะ YT GAME Gaming มิ่งเนาะใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิดชื่อแอนค่าโอเคเนาะโอเคครับเนาะฮะเอ็นผมขอเป็นแอดมินนอนระงับขนาดนั้นเลยเหรอไม่ได้นะต้องอันนี้อะไรนะนี่เองผมว่าใครอยู่เนาะซึ่ง รบกวนเนาะน้องเป้ครับน้องเป้ชื่อเดียวกับพี่ทำไมเนี่ยฮะน้องเป้นะพี่เป้อย่าเลือกออนนะลบอย่างไวเลยลบไวมากเลยกู้ข้อมูลได้ไหมเนี่ยลบโคตรไวเลยเฮ้ยลบทำไมเนี่ยคิมลบไวมากเลยถ้ามีการบ้านก็เปิดคอมไม่ได้ครับเหรอพี่ปกติก็ไม่มีการบ้านเนาะพี่ปกติก็มีการบ้านนะแต่พี่ทำแป๊บเดียวก็เสร็จละหรือไม่มีวะหรือไม่มีช่างเถอะนะโอเคครับไม่จำเป็นต้องบอกชื่อจริงหรอกเนาะเพราะพี่ไม่ได้เรียกชื่อจริงอยู่แล้วนะพี่เรียกชื่อเล่นเนาะนะฮะเอาละนะซึ่งตอนนี้กิจกรรมยังอยู่นะอยู่กับอะไรนะการไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ล่าสุดของผมนั่นก็คือถ้าโพสต์ถูกใจผมรับเลยแอดมินตอนนี้รับอยู่2คนนะฮะซึ่งถ้าครบ100วิวไม่ใช่100วิว100ซับตะไคร้เดี๋ยวผมจะเพิ่มเป็น5คนแอดมินเนาะเพราะว่าผมดูแลคงจะไม่ไหวอยากให้พี่เล่นเทลนั้นรอวันหน้าเนาะเดี๋ยวพี่ไปเล่นนะฮะเนาะพี่เป้อะไรมองพี่เป้ไกลๆนึกว่าปลาไหลไฟฟ้าแน่พรุ่งนี้สตรีม ROV นะครับพี่ไม่รู้นะเดี๋ยวพี่ต้องโหลดโปรแกรมก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่ต้องโหลดโปรแกรมก่อนนะฮะซึ่งแป๊บหนึ่งเนาะไปไหนแล้ววะฮัลโหลมาอีกใครเนี่ยเดี๋ยวค่อยมานั่งอ่านแล้วกันเนาะเยอะเนาะเยอะพี่เป้เล่นเทลสักตาเถอะยอมทุกอย่างเลยไม่ได้ดูพี่เป้เล่นใจจะขาดขนาดนั้นเลยเหรอ เป็นลูกครึ่งอังกฤษอยู่ที่ไทยมา6ปีอายุ17 11เหรออายุ11เอาละแบนกรมานี่แหละพี่แบนกรมานี่แหละนะพี่แบนกรมานี่แหละเนาะผมไม่มีคอมไม่มีคอมไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรก็เดี๋ยวลองหาเกมในโทรศัพท์มาเล่นกับพี่ก็ได้เนาะอยู่ในกางเกงอะไรดีอยู่ในกางเกงนึกไม่ออกในกางเกงผงซักฟอก พอดีพี่เพิ่งซักผ้านะยังไงเขาก็ไม่ได้เล่นคอมพรุ่งนี้พี่เล่นคอมเพราะพรุ่งนี้พี่เล่นคอมพี่ไม่เล่นคอมเนาะเพราะว่าพี่ไม่มีคอมพี่เล่นโน้ตบุ๊กจ้าเจ๋งอ่ะจ้าเล่นอะไรพี่วะเนี่ยเนาะข้อความมาอีกหนึ่งอะไรกันเนี่ยส่งกันเยอะเลยเกินเริ่มจะปวดหัวกับกิจกรรมแล้วเดี๋ยวก็ปิดกิจกรรมแม่งเลยเนี่ยนี่มานะฮะเอาละนะก็มาดูกันหน่อยแล้วกันเนาะใครส่งอะไรมานะฮะส่งอะไรมาอีกเลยก็ส่งก็อ่านแล้วนี่ว่า
เนี่ยซึ่งมาพี่ถามเลยแล้วกันนะใครอยากฟังพี่ร้องเพลงยกมือขึ้นไม่ต้องยกละมือเก็บไปแล้วกัน แบนเลยไม่งอไม่เล่นกับพี่เป้ไม่เล่นกับพี่แบนและแต่เลยน่าสงสารก่อนนะคะให้อภัยก่อนเถอะสงสารเขาพี่ไม่ได้โกรธอะไรก่อนนะเนี่ยทำไงทำไรง่ะพี่ของเราเล่นคอมพิวเตอร์พี่เป้ขอชื่อเฟซอยากแอดเหรอพี่ไม่ให้ชื่อเฟซนะพี่ไม่ให้ชื่อเฟซอ่ะเอาเพจพี่ไปเลยไม่ใช่เอาเพจสิเอาอะไรนะเอาเว็บเฟซไปเลยเอาไปแต่แอดกันมาเองอยากแอดเลยเต็มที่ให้รอบนี้รอบพิเศษอยากแอดเลยมาพี่บอกว่าจะทำอินโทรให้หนูไม่ใช่เหรอคะเอาเหรอพี่ลืมใช่เปล่าเฮ้ยใช่ปะเนี่ยเอาพี่ทำให้แค่อักษร4ตัวนะพี่ขี้เกียจมานั่งทำเนาะมาอ่านมาไล่อ่านแล้วกันเนาะถึงไหนละอันไหนดีอันนี้ผมว่างไม่เอาแอดมินไม่จำเป็นต้องโปรโมทแค่ยาวใหญ่ก็พอแป๊บหนึ่งนะตัวนะป้าเขียนบ้าอะไร ใจร้ายเรายังไงก็ไม่ได้เป็นแอดมิน ใจเย็นเนาะคอมเมนต์กันเข้ามานะฮะตอนนี้มีคนแอดผมมาแล้วนะผมรับหมดเนาะรับหมดเนาะจัดไปจัดมาเกลียดพี่เป้ที่สุดเลย ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ใส่ให้แค่2ตัวนะ4ตัวพี่ใส่ให้แค่4ตัวอยากให้พี่ร้องเพลงยกมือมาแล้วแหมอยากให้พี่ร้องเพลงเอาเป็นว่าเดี๋ยววันไหนดีวันศุกร์พี่ร้องเพลงโอเคปะรอดูได้เลยวันศุกร์แน่นอนพี่สัญญาเนาะวันศุกร์เนาะจดรายการก่อนร้องเพลงจดรายการก่อนอย่าลืม นะฮะแล้วก็นะนี่คืออะไรพี่ทำไม่ได้แค่4ตัวจริงๆก็เดี๋ยวพี่ทำคิมิแล้วกันนะเขียนพี่เป้ที่สุดเลยกด1เลยอะไรขนาดนั้นเนี่ยไม่เอาสิไม่เอาแอดมาอีก1คนแล้วนะอะตอมนี่เองอะตอมเนาะโอเคนะแอดมันแล้วนะฮะก็ใครจะแอดผมก็แอดมาให้ไวนะรอบนี้ผมเปิดเป็นรอบพิเศษนะให้เฟซส่วนตัวเลยเอาไปแอดกันเต็มที่ซึ่งผมจะไม่ค่อยโพสอะไรลงเฟซนะไม่ต้องมาตามหาผมนะผมไม่ได้โพสอะไรลงเฟซนะจริงๆเนาะเอาล่ะเดี๋ยวผมอะไรดีมาอ่านต่อมีอะไรมาเพิ่มไหมไม่มีอะไรเพิ่มเลยใครก็ได้เพิ่มได้ไหมวันเนสแซ่แป๊บหนึ่งอะไรลบทำไมเอ่ยดูมินี่ลบทำไมเนี่ยอยากให้พี่เป้คลางไปด้วยก่อนอย่าเลิกติดตามพี่เลยพี่ล้อเล่นพี่เป้เขาล้อเล่นซึ่งตอนนี้ก่อนยังอยู่ไม่เอ่ยเกลียดพี่เป้ด้วยก่อน1แหมเพื่อชีวิตของเราด้วยใจร้ายเราไม่เคยมี อะไรจะขนาดนั้นก่อนยังอยู่เนาะก่อนเองกลับมาซะเถอะจะกลับมาดีๆหรือกลับมาด้วยน้ำตาก่อนว่ามา อยากฟังพี่เป้คางเอาไงดีวะเนี่ยอยากฟังพี่เป้คางแอดมินแชนแนลแอดมินแชนแนลพี่ขอยืม50กำขอยืม50ไม่มีจ้านะหรือมีวะอยากให้พี่เป้เล่นเทลอยากแข่งกับพี่เหรอเลิฟไม่เลิฟมาแล้วไปอ่านหนังสือมาพี่ร้องเพลงให้ดูหน่อยไม่ร้องรอพาร์ทหน้ารอวันศุกร์
กดดิสไลค์เลยทุกคนเพื่อชีวิตแป๊บหนึ่งใจเย็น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 นะจ๊ะใจเย็นเนาะผมต้องขออภัยด้วยนะต้องคุยโทรศัพท์ด้วยเนาะเอาละมาอ่านต่อดีกว่าเนาะอยากให้พี่เป้ร้องเพลงพี่ไม่เล่นเทลก็จงคางซะขนาดนั้นเลยเหรอพี่เล่นเทลเถอะยอมทุกอย่างจริงหรือเปล่าไม่เชื่อหรอกกลับมาด้วยน้ำตา นั้นก็จงกลับมาด้วยน้ำตานะก่อนนะก่อนเสียใจด้วยนะเราจะมอบเพลงนี้ให้ก่อน3 2 1โยโหยหาความรักความเมตตาทำไมเพลงนี้มันดังจังเลยสวัสดีครับครูทีวีนะสวัสดีครับผมชื่อเป๊ะไปนะฮะผมชื่อเป๊ะไปนะฮะเป๊ะไปเรียกผมว่าเป้ก็ได้นะครับรับแอดหน่อยเฟซเนี่ยไม่เห็นมีเลยนะเฟซไม่เห็นมีมานะไม่เห็นมีมานะเนาะอ่านต่อเล่นปะเล่นเดียวกันโอ้เหรอไม่เล่นเนาะครูทีวีครับรบกวนช่วยบอกชื่อได้ไหมฮะนะขอสอบถามชื่อนิดนึงเนาะช่วยกดติดตามกดถูกใจเพจด้วยนะฮะตอนนี้กำลังหาแอดมินสำหรับกลุ่มแอดมินสำหรับช anel ผมอยู่เนาะนะฮะพี่เล่นนะเดี๋ยวเปนี่คืออะไรเอ่ยพี่ไม่รู้จักเฮ้ยเนาะเอาละเย็นไม่ไหวแล้วก็เราไม่เคยมีตัวตนเลยปีศาจขนาดนั้นเลยชื่อบอลครับโอเคครับขอบคุณมากนะคะสำหรับที่ตอบมานะฮะผมชื่อเป้นะฮะชื่อเต็มชื่อเดียวกับช anel นั่นก็คือเป้ไปนั่นเองเนาะชื่อเต็มของผมก็คือเป้ไปไหนก็ไปไกลๆได้ยิ่งดีนะฮะว้าเจ๋งโคงอนโคตรพี่เป้ไม่เล่นโอ้โหขนาดนั้นเลยต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะนะว่าฮ่าแอดมาตอนเน็ตหลุดซะด้วยเนาะน่าเสียดายมาแล้วชื่อจริงนามสกุลปลอมอะไรเนี่ยชื่อจริงนามสกุลปลอมนี่ชื่ออะไรเอ่ยชื่อจริงนามสกุลปลอมสรุปคือชื่อจริงแต่นามสกุลปลอมใช่ไหมไปกดดิสไลค์ทุกเรื่องเลยจำไว้เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเล่นเถอะยอมทุกอย่างจริงๆนะคะขนาดนั้นเลยเหรอยอมทุกอย่างจริงหรือเปล่ายอมทุกอย่างจริงหรือเปล่าไม่ได้หรอกเนาะยอมทุกอย่างจริงหรือเปล่าพี่ไม่เชื่อคนง่ายเล่นอะไรพี่เนี่ยนะจริงไงแหมสุดยอดไปเลยนะเอาล่ะซึ่งจะมีใครมาอีกไหมข้อความมาอีกแล้วเหรอทำไมข้อความมันเข้ามาบ่อยอย่างเลยพี่เล่นเดี๋ยวหนูเปนี่คืออะไรเปคืออะไรตอบพี่ทีพี่อยากรู้อะไรคือเปหามเปเข้าโรงพยาบาลเฮ้ยหามขึ้นเปเข้าโรงพยาบาลหรือหามโรงพยาบาลเข้าเปไม่เย็นจะไปไหนก็ไปเลยพี่เป้ไอปีศาจอะไรนอกเอ้ย ขนาดนั้นเลยคิมต้องไปเป็นเมียพี่เป้เขาแน่ๆ ขนาดนั้นเลยขนาดนั้นเลยเหรอไม่ต้องมาเป็นเมียพี่หรอกเนาะแหมเป็นกิ๊กพี่ก็พอเฮ้เอ้ยไม่ต้องหรอกนะแป๊บหนึ่งนี่คุยเรื่องอะไรกันเนี่ยถึงจะยอมแล้วด้วยแน่ เปคือจ่ายจริงอะไรเนี่ยอะไรวะเดี๋ยวนั่งอ่านแป๊บหนึ่งอัปเดตขึ้นมาไม่อัปเดตสิเนาะเอาเลยดูมิพี่ให้เป็นอะไรนะแอดมินช anel พี่เลยเอาป่ะเปไหมพี่เลยหนูจ๋า เนาะแป๊บหนึ่งนะพี่เงียบแป๊บหนึ่งนะไม่เอาบ้าเดี๋ยวโดเนทโอเค
เนาะเอาล่ะตอนนี้ซึ่งลืมหมดแล้ว ลืมหมดแล้วนะฮะมีคนแอดมาแล้วนะฮะซึ่งการีน่าผมแอดมาได้นะเปแจกของเปแจกตังอะไรงี้โอเคครับขอบคุณที่บอกนะจ๊ะเนาะซึ่งมาเลยรอเงินจากท่านพ่อเดี๋ยวเปรนะฮะรอเงินจากท่านพ่อได้เนาะไม่รู้จะคุยอะไรต่อแล้วอะคุยอะไรดีอะว่างเหลือเกินอะเนาะแต่พี่ต้องเล่นเทลก่อนเดี๋ยวพี่เล่นพรุ่งนี้แล้วกันนะเดี๋ยวพี่เล่นโอเคจะงอนแล้วนะใจเย็นๆจ้า เนาะพี่ลืมเลยพี่จะทำอะไรเนี่ยใช่ฮ่าอย่าเพิ่งงอนพี่เลยนะคิมนะฮ่าเฮ้อนะไม่มีใครพิมพ์ต่อเลยเหรอ เงียบกันหมดเลยไปไหนกันหมดเดี๋ยวต้องเช็คหน่อยรีเฟซหน่อยนะรีเฟซหน่อยมันต้องมีอะไรสักอย่างอะทั้งเงียบกันแบบนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอนอะใช่ไหมนะแป๊บซึ่งวันนี้พี่ก็จะไม่เล่นเนาะ3 ทุ่มแล้วเดี๋ยวก็พี่ก็จะจบสตรีมแล้วเนาะไม่มีคอมเมนต์ง่าพี่เป้รับการีน่าด้วยเมื่อกี้รับไปแล้วนี่ไม่มีใครเพิ่มมาแล้วเนาะ3 ทุ่มแล้วใช่เดี๋ยวพี่จะเลิกสตรีมเนาะนะ3 ทุ่มแล้วใช่3 ทุ่มแล้วเนาะก็รออีกสักพักหนึ่งแล้วกันเนาะจะมีใครอีกไหมนะใครเขียนว่าให้เป็นเมียพี่เป้ถึงระยอง เขางอนพี่เป้ไงหูใจเย็นเซ่อย่าเพิ่งงอนพี่เลยเนาะอย่าเพิ่งงอนพี่เลยนะนั่นสิเอาไงต่อดีฮะซึ่งจะมีอีกไหมเอ่ยกาลิน่ากับเฟสอันไหนวะเฟสอันนี้มาเฟสอันนี้กาลีน่าอันนี้เนาะแอดกันเข้ามาแอดมาเลยรอบนี้แจกพิเศษอยากได้แจกไปเสียหน้ารู้ผู้หญิงหมดนั้นเดี๋ยวพี่ไปหาแม่จ่าคิม แหมหาเลยเกินนะไม่เอาไม่ไปงอนแล้วโป้งด้วยขนาดนั้นเลยโอ้นะไม่งอนนะอย่างอนเลยอย่างอนเลยเลยนะถ้าพี่เป้ไม่เล่นเทลจะงอนผมจะงอนเหรอพี่ไม่เล่นเทลแน่นอนวันนี้บอกเลยพี่ไม่เล่นเทลนะซึ่งก็นี่ก็ได้เวลานอนพี่แล้วเนาะแป๊บนึงโหขนาดไหนเนี่ย12 12ข้อความจะโหดไปไหนฮะไม่เอาไม่เล่นครับวันนี้เนาะไม่เปย์แล้วงอนโหขนาดนั้นเลยแป๊บนึงงอนพี่อะไรกันขนาดนี้วะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พิเศษเอาปะพิเศษนะพิเศษใส่ไข่2 ใบนะพิเศษไปเลยเลิกติดตามเลย GG ด้วยแหมขนาดนั้นเลยเอาละถึงเวลาแจกแอดมินกันแล้วมีแค่นี้อยู่กันแค่นี้จัดกันแค่นี้แหละมาดูกันเลยดีกว่าซึ่งให้ใครดีพร้อมยังพร้อมจะรับกันหรือยังพร้อมจะรุยกันหรือยังนะฮะนะเอาละเราก็จะมาดูในนี้ในตารางชื่อโดยการ1ในนี้ผมจะสุ่มมาในนี้นะมีสาวโสดปะครับ ซะด้วยแหมนั่นน่ะสิเนาะมีสาวโสดไหมนะมีสาวที่ไหนจะจีบพี่ไหมนะแฮ่นะซึ่งนี่จะเป็นรายชื่อทั้งหมดเนาะพี่จะทำการสุ่มจะใส่ตัวเลขไว้ในนี้แล้วก็จะทำการสุ่มนั่นเองเนาะเอาละ
สุ่มละสุ่มไก่ในนี้1 คนจะได้จากการสุ่มในนี้ส่วนอีกคนคือได้จากคอมเมนต์เนาะเพราะว่าส่วนมากก็ไม่ค่อยมีคอมเมนต์มาเพราะกลัวอะไรกลัวพี่เห็นหน้าเหรอฮะอายเหรอขอจีบนะจีบพี่ให้จีบแล้วจีบเอาไปเลยมาพรุ่งนี้พิเศษอะไรพี่เป้โอเคใช่พรุ่งนี้พิเศษจัดไปอยากเป็นไงเนาะเอาเป็นว่ารอสุ่มแล้วกันนะ1 คนผมจะเอาจากในคอมเมนต์ก่อนแล้วกันเนาะส่วนในนี้เดี๋ยวผมจะมาสุ่มอีกทีเนาะเดี๋ยวผมเขียนตัวเลขไว้ก่อนเนาะแป๊บนึงผมจะสุ่มยังไงบอกเลยตอนนี้ปิดรับแล้วนะจ๊ะพอแล้วเนาะปิดรับแล้วนะเอาละผมจะสุ่มยังไงผมจะเอาสมุด1 เล่มหนังสือ1 เล่มเนาะแล้วก็เปิดหน้าแล้วกันนะซึ่งเราจะใส่เป็นเลขคู่แยกกันไว้หน้าตอนแรกเราจะแยกไว้คือเลขคี่เป็นชุดแรกเลขคู่เป็นชุด2เนาะซึ่งเปิดมารอบแรกถ้าได้เลขคี่ก็เราจะไปสุ่มในช่องของเลขคี่เลยเนาะพี่ต้องเล่นถึงโอ้โหขนาดนั้นเลย3 ทุ่มก็พอ3 ทุ่มก็พอมั้ง ขนาดนั้นเลยเนาะพรุ่งนี้พิเศษใช่ไหมพี่เป้ใช่แป๊บหนึ่งไอGGนี่มันคืออะไร GGเนี่ยเอาละเริ่มคนแรกเลยแล้วกันเนาะเราจะมาดูจากคอมเมนต์เนาะจัดไปโอ้โหเรามาเริ่มอ่านกันสดๆร้อนๆเลยนะซึ่งคอมเมนต์แรกนั่นคือคอมเมนต์อะไรคือไม่เอาอะไรไม่เอา3 ทุ่มไม่เอาซะด้วยปวดหัวกับเค็มเลยกันโอ้โหพี่นอนไวใช่พี่เป็นคนนอนไวนะจริงๆนะเพราะว่าพี่ตื่นตี 5จริงๆนะพี่ตื่นตี 5เนาะต้องเข้าใจนะพี่ตื่นตี 5แล้วก็ไปถึงโรงเรียนเนาะ GG EC คืออะไรไม่รู้ถามเพื่อก่อนนะฮะคอมเมนต์แรกก็คือคอมเมนต์คอมเมนต์ไม่ใช่สิ่งสำคัญแต่แนวพี่เป้นั้นสำคัญกว่าเยอะขิมเขาน่ารักขิมนี่ใครวะเด็กดีกรรม พี่จะนอนตอนไหนเดี๋ยวอันนี้ก็เดี๋ยวรอจัดอันนี้เสร็จเนาะเดี๋ยวพี่ก็นอนละจริงๆเอาละเนาะอันที่2เงอะสั้นๆงงแล้วก็ไม่ต้องเอาไปหลบไป หลบไปเอาต่อไปก็ใครที่ดูอยู่อย่าลืมกดติดตามพี่เขาด้วยอย่าเอาแต่ดูกดติดถูกใจด้วยนะเอาไปว่าไปพิมพ์มาให้ถูกกันก่อนแล้วกันเนาะ2 คนหลบไป เลือกง่ายมากเลยใครพิมพ์ไม่ถูกหลบไปนะเอาละคนต่อไปก็ผมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่จะดูพี่ตลอดไปมาเดียวมันทำไมมี2วะเดียวเนาะพี่จำผมได้เปล่าก็ก่อนสายเหลืองไง ก่อนสายเหลือง เอาละต่อไปก็จะเป็นกดไลค์กดแชร์กดไปเลยให้สนุกไปเลยอีนี่มาสไตล์เดียวกันแล้วเหรออีด้วยนะต่อไปก็จะเป็นผมจะเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วสู้ด้วยนะครับติดตามทุกวันครับผมขอซับเลยครับผมรอของพี่อยู่นะของใครอะไรเนี่ยซึ่งแป๊บนึงนะพี่สงสัยว่าไอเนี่ยติดตามพี่ทุกวันผมขอซับนี่ขอชแนลพี่หรือขอชแนลเรา นะอธิบายมาในคอมเมนต์ให้พี่ด้วยในไลฟ์สดนะอธิบายมาในไลฟ์สดให้พี่ด้วยถูกทางไหมไลฟ์สดด้านไหนวะไลฟ์สดด้านไหนแป๊บนึงดูก่อนไลฟ์สดด้านไหนด้านนี้อยู่ข้างบนไลฟ์สดอยู่ข้างบนนะ
โอเคเฮ้อนะดูในสตรีมเซอะไรเนี่ยก่อนเองจะทักพี่มันเพื่อนะเอาละเขินแม่เขินซะด้วยเองก็อยู่ในสตรีมแล้วเองจะมาทักพี่ในการีน่าทำเพื่ออะไรนะก่อนนะเอาละคนต่อไปเดี๋ยวถ้าหนูได้เป็นแอดมินหนูจะมาเล่นกับพี่ทุกวันเลยยกเว้นเล่นเทลยกเว้นเล่นเกมเทลยกเว้นเล่นเกมเทลแล้วเล่นเกมอะไรเนี่ยฮะความสุข2 ขีด2 ขีดนี่คือหน้าไม่มีความสุขหรือยังไงเอ่ยนะความสุขแต่ทำหน้าไม่มีความสุขไม่เอาผ่านไปหลบไปนะยังจะมาทักอีกก่อนดูไม่เป็นอีโดดแตะเองสักทีดีไหมเนี่ยอีด้วยอ่ะพุทธไม่ถึงอิสลามไม่ถึงแต่คิดถึงนะครับรักพี่เป้สายหลังเองหลบไปไม่ชอบใจหลบไป เองว่าพี่สายหลังหลบไปนะต่อมาแอดมินทำอะไรได้ครับ55แถมรูปหน้าหล่อไปไหมเราอะหน้าคุ้นนะเหมือนหน้ากรเป๊ะเลยนะโหน่าสนใจมากหน้านี้คุ้นเหมือนหน้ากรเป๊ะเลยเอาเลยไหมเราเนี่ยนี่หน้ากรนะใครอยากเห็นหน้ากรนี่หน้านี้นะหน้ากรหน้านี้เลยยังไม่อ่านแล้วของเองอ่านเรียบร้อยแล้วอ่านราคาไปแล้ว อ่านราคาไปแล้วด้วยเนาะอะไรเห็นไหมเห็นไหมเนาะนี่แหละหน้ากรคุงเราเป็นอย่างนี้นะฮะใครอยากเห็นหน้ากรคุงนี่เลยหน้าเป๊ะเลยอย่างนี้เลยเนาะนะตามนี้เอาละต่อมาก็ช่วยดูแชทให้ผมครับโอ้โดนใจนี้เอาอันนี้เป็นแอดมินเนี่ยพี่เลยจบเรียบร้อยแป๊บหนึ่งนี่มันพี่นี่หว่าเฮ้ยเล่นอะไรเนี่ยนะดูสตรีมอันนี้สิก่อนน่ากลัว ก่อนน่ากลัว เขินด้วยมีเขินด้วย เอ็งจะเขินน้ำเพื่ออะไรเนี่ยได้ตังค์ไหมครับงับได้ตังค์ไหมงับ55อะไรเนี่ยดอกไม่ใช่ดอกสิสี่เหลี่ยมกำเฮ้ยอันนี้โหอันนี้โดนใจอ่ะพี่อยากให้คนเนี้ยใครวะเนี่ยเป๊ะไปชแนลโอ้โหสุดยอดให้เลยเอานี่แหละ เล่นอะไรพี่วะเนี่ยนะพี่เขียนอะไรพี่เป้ต้องให้ผมเป็นหัวหน้าไม่ให้เองผมว่างว่างจริงหรือเปล่าแอดมินไม่จำเป็นต้องโปรโมทแค่ใหญ่ยาวก็พอป้าเขียนอะไรบ้าอะไรผมไม่มีคอมไม่มีคอมก็คงจะลำบากหน่อยเนาะงอนพี่เป้ไม่ให้ผม นั่นเองก็คงต้องงอนไปเลยแล้วกันเนาะผมได้แน่ๆมีอีกไหมขอลองดูรีอีกสักทีคอมเมนต์โดนใจมันไม่มีสักอันเลยบอกเลยเนาะพี่เห็นรูปโปหนูแล้วเสียวแน่เลยรูปโปไหนวะดูมินี่ชื่ออะไรเอ่ยเนาะในการในเฟซนี่ชื่ออะไรเอ่ยช่วยบอกพี่ทีเนาะดูมิแป๊บหนึ่งดูมิชื่ออะไรวะดูมิดิไหนดูมิชื่ออะไรเนี่ยในเกมในนี้ชื่ออะไรเนี่ยดูมิชื่ออะไรเอ่ยดูมิผมอุตส่าห์อ่านไม่ออกบอกเลยตรงๆยูมิซีนำหน้าเหรอป้าที่บ้างอ่ะอันไหนวะอ๋อเนี่ยเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย ผมอุตส่าห์ดูพี่ทุกวันทีหลังไม่ดูละนะเอาละเอาไงดีตบไหมคะ ตบไหมคะขนาดนั้นเลยแหมแป๊บหนึ่งนะซื้อให้หน่อยไงพี่มี100 กว่าแคทเองเนาะเอาเป็นว่าเอาไงดีพี่เป้ไปนานๆนะคะดูพี่เป้เป็นนานๆนะคะโหตกใจเลยพี่เป้เป็นนานๆนะคะดันอ่านเว้นช่วงเองซะงั้น เอาละนะซึ่งเลือกยากลำบากด้วยอะไรก่อน
ตอบผมหน่อยก็ตอบเองอยู่ในไลน์นี่ไงไอ้ตอบเองอยู่ในสตรีมไงตอบไลน์อ่ะไม่ให้ละกันอีด้วยอ่ะแถมให้ ง่ะเฮ้ยมาอีกคนละใครเนี่ยใครล่าสุดเลยเนี่ยจัดไปขอดูหน่อยอันสุดท้ายแล้วไหนๆก็มาสุดท้ายแล้วอ่านเลยแล้วกันมา เราจะได้มาดูกันในนี้ต่อเนาะมีถั่วไหมถั่วคืออะไร ไม่รู้เนาะไม่รู้เองนี่ถามเรื่องถั่วจังเลยขายถั่วจังเลยนะเองนะฮะให้แอดหนูเปนะให้แอดหนูเปนะถ้าให้แอดหนูเปใช่ไหมนั้นถ้าพี่ให้แอดเราไปนี่พี่ได้เสือปะพี่ไม่เอาเปพี่เอาเสือดีกว่าเปต้องไปหาพวกเสาหาต้นไม้แขวนเนี่ยไม่เอาอ่ะนะเอาเป็นว่าเรามาแรนดอมกันเลยดีกว่าเนาะซึ่งมีทั้งหมดเรามาดูกันเลยดีกว่ามียูมิเนาะเดี๋ยวขอจดแป๊บหนึ่งนะยูมิไปไหนวะปากกาหายเอาล่ะถึงเวลาเริ่มจดกันแล้วนะจ๊ะเราจะมาสุ่มครับผมชอบขายถั่วแห่เล่นแห่เองด้วยเจ๋งอ่ะยูมินะยูมิตอนนี้มียูมิปากกาเปิดออกสักทีดิปากกาลำบากเหลือเกินยูมิแล้วก็เพลงเนาะแล้วก็อันนี้ใครวะอันนี้ใครเอ่ยพานุวิทย์นี่ใครเอ่ยพานุวิทย์ใครเอ่ยรบกวนบอกผมนิดนึงเนาะให้ผมเป็นแอดมินอะไรผมให้1,000สุ่มเถอะ เสียเวลาใช่ไหมเดี๋ยวอ่านแล้วกันเนาะพานุวิทย์เนาะเสร็จแล้วก็อะไรเนี่ยไมเลิฟชื่ออะไรวะลืมไมเลิฟชื่ออะไรวะแป๊บหนึ่งนะชื่อต้าเนาะต้าเอาละแล้วก็อะไรเนี่ยอะไรต่อก่อนต่อก่อนแล้วก็อย่าแป๊บหนึ่งนะต่อมาก็ชื่อจริงนามสกุลปลอมแล้วนี่ชื่อใครวะนั้นเอาเป็นว่าจริง จริง ไม่รู้จะพิมพ์อะไรนะแล้วก็คนสุดท้ายก็น่าจะเป็นยังไม่สุดท้ายนั้นเอาเป็นป้าแล้วกันนะป้า เห็นเรียกว่าป้ากันเอาพิมพ์ป้าเลยแล้วกันนะแล้วก็อะตอมเนาะอะตอมเสร็จแล้วก็มีใครอีกไหมบอลเนาะบอลเสร็จแล้วก็หมดแล้วมา1 2 3 4 5 6 7 8 9มี9พอดีเลยมาเปิดหน้าเลยเฮ้ยปากกาล่วงปากกานี่ของดีอยู่ด้วยนะเอาละพี่เป้ชื่อจริงนามสกุลปลอมชื่อจริงนามสกุลปลอมใครอะ ลุงเป้คะอย่ากระโดดเตะนะคะอะไรพี่เป้ขายอะไรอีนั้นมา1 ถึง 9นะเมื่อกี้วิธีเราจะสุ่มจากในหนังสือแล้วกันเนาะขี้เกียจแล้วจัดไปนะใช้ปากกาผมนี่ยืดก่อนนะเอาละเอาละผมเลือกมาแล้วบอกมาเอาหน้าซ้ายหรือหน้าขวานะหน้าซ้ายกด1หน้าขวากด2จัดไปให้ไวให้เร็วให้ว่องให้คล่องกดมาคนแรกจัดไปเลยนะพี่เป้ขายอะไรดูในสตรีมนะดูสตรีมนะฟังดีๆนะว่าพี่ขายอะไรพี่ขายน้ำยาสระผมตาปากกระโห่โตขึ้นใช้แล้วลื่นปื้นลื่นปั้นหมุนโดนขึ้นสัตว์คลื่นเลยน่าเท่เอามา500แป๊บหนึ่งเอาละ1 มาก่อนนั้นเอาจัดหน้า1คือซ้ายเนาะ1คือซ้ายจัดไป1 แป๊บหนึ่งนะอันนี้ไม่ได้อันนี้1จริงๆนะแป๊บหนึ่งใช่ป่ะเนี่ยเห็นป่ะนะ1จริงๆเลขท้ายนะเอาเลขท้ายนะอยู่ทางไหนวะ2 1 0แป๊บหนึ่งในนี้นี่หวยออกอะไรวะใครรู้ป่ะเนี่ยหวยออกอะไรเนี่ย
เฮ้อนะเอาละอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะซึ่งเมื่อกี้หน้าซ้ายไปแล้วเอาหน้าขวาบ้างเนาะขอดูก่อนใครเอ่ย1 2 3 4 5 6 7 พิมพ์อะไรกันมาเนี่ยอย่าพึ่งสิตะมุตะมิลิซาอะไรกันนักหนาเนี่ยส่งอะไรกันมาเนี่ยงอนอีลาพี่ไม่ก่อนบ้า พี่ไม่ก่อนบ้านั่นน่ะสินั่นนะสิ นะทำไมก่อนบ้าวะนะเอาละพร้อมยังพร้อมจะดูกันหรือยังโอ้เอาละนะพร้อมยังจัดไปเอาละซึ่งมาก่อนเลยนะฮะคนแรกคือยูมินะยูมิคือใครวะยูมินะไม่ใช่ดูมินะเอาละคนที่2ก็คือจำตัวเลขหมายเลขตัวเองไว้นะคนหมายเลข2ก็คือภูนาอะไรสักอย่างเนี่ยชื่อในไอเนี่ยอะไรนะชื่อในเนี่ยอะไรเอ่ยชื่อพานุวิทย์ชื่อใครเอ่ยไม่รู้นะ2ก็คือใครเนี่ยเพลง3อ่านไม่ออกละ3คือต้าอ้าวแป๊บนึงนะ1เอาใหม่จำใหม่เนาะ1คือยูมิ2คือใครเนี่ยแป๊บนึง เขียนเองงงเขียนตัวเองมากเลยเนี่ยเนาะ2คืออ๋อเพลงใช่แล้วก็3คือพานุวิทย์ใครไม่รู้เนาะ4คือต้า5คือกร6คือจริงไออะไรนะคนที่ชื่อเฟซชื่อจริงนามสกุลปลอมเนี่ยอะไรไม่รู้เนาะ6ก็คือป้า รู้ตัวว่าป้านี่โอเคนะรู้ตัวว่าป้านะ6คือป้ากี่คนนะ1 2 3 4 5 6เฮ้ยไม่ใช่6คือชื่อจริงนามสกุลปลอม7คือป้า8คืออะตอม9คือบอลมี9คนพอดีนะเอาละซึ่งเราจะมาเปิดกันแล้วเนาะจำตัวเลขกันได้ไหมเอ่ยถ้าจำไม่ได้อย่าพี่มาบอกอีกทีเนาะเปิดละรอบนี้เอาหน้าขวาเนาะขวาร้ายซ้ายไม่ดีซึ่งหน้าขวาแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอเปิดในหน้าสตรีมก่อนหน้าขวาเห็นไหมเลขอะไรเลขสุดท้ายนะ1 0 7ใครได้เลข7เอ่ยใครได้เลข7ใครผมเลขอะไรก่อนเลข5 7 ใครเปล่า ใครไม่รู้สิปล่อยไฟซะด้วยโอ้โหโหดจริงนะสรุปหมายเลข7ก็คือคุณป้านั่นเองนะฮะคุณป้าได้ไปนะฮะซึ่ง1คือยูมิ2คือเพลงเอาไปแหมแชทกันมาเต็มเลยแป๊บนึงนะป้าขอ20ป้าคนสวยขอ20ขออะไร20จ๊ะแป๊บนึงเนาะป้าได้แจกเลยจัดไปเนาะป้าได้ ชื่อวิว หาเลยเกินนะเอาละเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอปรับให้ก่อนเนาะสำหรับคุณป้า เพิ่มผู้ดูแลจัดไปแล้วนะฮะขณะนี้ดูมิซังได้แล้วนะฮะซึ่งไม่ใช่ก่อนเองไม่ใช่7น่าเรียบร้อยแล้วว่าไง B1 แหมนี่กล้วยหอมหรือไงเนี่ยเอาละซึ่งหลังจากสุ่มในนี้แล้วเรามาสุ่มวันนี้ดีกว่าของวันนี้ที่เข้ามาดูผมเนาะเอาละซึ่งเดี๋ยวแบ่งก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18มี18คน
ก็99พอดีนะแบ่ง99เลขคี่เลขคู่เนาะเลขศูนย์ไม่เกี่ยวโอเคงอนไม่ได้อะไรเนี่ยงอนไม่ได้ดีแล้วก่อนดีแล้วเองงอนไม่ได้ดีแล้วถ้างอนได้ก็คงจะหนักกว่านี้เนาะเฮ้อเป้ไปเป้ไหนไฟแรงเวอร์อีแหมเอาละต่อมาก็ในนี้มีทั้งหมด18คนเนาะที่ผมดูก็จะแบ่งเป็น9คือเลขคู่9เลขคี่9เนาะตอนแรกผมจะเปิดก่อนนะว่าเป็นระหว่างเลขคี่หรือเลขคู่เนาะอย่าพึ่งสิใจเย็นๆนี่แหละดวงคนอยู่กันตรงนี้แหละมาเอาละจัดไปเอาละมาเอาละเนาะผม7พี่เป้มั่วเปล่าเองอะมั่วก่อนอย่าโดดแตะอย่าโดดแตะพี่เราเปคนในสตรีมยกเว้นแกอีหล่อไม่มีใครเอา แป๊บนึงใครหล่อวะใครหล่อวะ เอาละนะเอาละผมจะใช้ไม้พิเศษของผมนะจัดไปสำหรับตามหาเลขคู่เลขคี่ก่อนเนาะจัดแล้วนะช่อเอาละเอาหน้าซ้ายหน้าขวาซ้าย1ขวา2เอาละซ้าย1ขวา2บอกให้ไวครับซ้าย1ขวา2ขึ้นอยู่กับพวกคุณเองแล้วนะตอนนี้ผมจะไม่ได้ยุ่งอะไรกับตรงนี้แล้วนะไม่มีใครตอบผมเลยตอบผมหน่อยเถอะซ้าย1ขวา2นะฮะเร็วไม่มีใครตอบ1 2 1 2 1 2 1 2โอเค2มาแล้วโอเคผมจัดให้2มาเปิดคือเลขคี่นะฮะตกที่เลขอะไรวะอย่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอเปิดหน้าในนี้ก่อนอย่ามองไม่เห็นกันเลขตกเลขคี่นะฮะเป็นเลข3นั่นเองเนาะเห็นปะ163นั่นเองเป็นเลขคี่เนาะเสร็จแล้วเลขคี่เดี๋ยวผมจะแบ่งไว้ก่อนเนาะอันดับแรกเดี๋ยวผมขอเขียนไว้ก่อนนะผมลืมว่าคนไหนเลขคี่เลขคู่บ้างเนาะพี่เป้มั่วอะไรเองเนี่ย3ไม่เกี่ยวสิเอาละเสียเวลานานจริงๆเลยเอาละนะ1 2 3 4 5 6 7ผิด7 8 9เนาะเลขขี้เหม็นแน่ขนาดนั้นเลยเอาละก่อนแฟนชื่ออะไรบอกหน่อย15อะไรนะ15แย่แป้งครับโอ้แป้งด้วยเหรอโอ้นี่บอกมาโอ้ดีมากน้องจ๋านะซึ่งเต็มที่ถ้าออกเลข0ผมบอกไว้ก่อนนะถ้าออกเลข0ผมจะไปสุ่มของเลขคู่นะโอเคนะจัดเลยเอาละชุบเอาทางนี้สิชุบจัดไปเอาละนะฮะเอาละนะครับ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 นะเอาเป็นว่านะเอาเป็นว่านะซึ่งนั่นก็คือหมายเลข4นั่นเองนะฮะ94นั่นเองเนาะ94 4เป็นใครเอ่ยแป๊บหนึ่งนะเนาะเอาละมาครึ่งแล้วเหรอ นี่จะยาวไปไหนเนาะเอาละเนาะเนาะเดี๋ยวแป๊บนึง
เนาะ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 เอาละซึ่งจากการดูแล้วนะฮะเราก็ได้สรุปผลออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะซึ่งทำอะไรกันอยู่ฮะก็ยังหาอยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งเราก็ได้แล้วนะซึ่งเดี๋ยวผมจะกดเลยเนาะคนที่ได้ก็คือแทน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 ดูเองเลยแล้วกันใครได้ไปนะใครได้ไปดูอันเองเลยนะจ๊ะเมื่อกี้ขึ้นปะขึ้นยังอ่ะมีขึ้นยังเมื่อกี้ขึ้นปะขึ้นปะขึ้นเปล่าเอ่ยเมื่อกี้ไหนลองพิมพ์กันมาที่เมื่อกี้ขึ้นเปล่าเอ่ยเมื่อกี้ลองพิมพ์กันมาดูที่ใครขึ้นบ้างนอนทำไมมันช้าจังเลยเนาะเอาไหนพิมพ์กันมาเร็วเร็วผลออกไปแล้วอ่ะผลออกไปแล้วอ่ะอยู่ที่ใครอ่ะอยากเป็นบ้างพี่เป้ใจร้าย แป๊บหนึ่งนะอยากเป็นบ้างพี่เป้ใจร้ายแป๊บหนึ่งดูหรือยังว่าได้ใครได้ดูหรือยังบอกให้พิมพ์กันมาก่อนพิมพ์กันมาก่อนแหมดูไม่ดูกันเลยนะก็ตามนั้นนะฮะนายงงแน่นะพี่ก็งงเหมือนกันออกเองได้ไงเนี่ยเนาะซึ่งต้องขอบคุณมากนะฮะที่มาร่วมเล่นรายการกับเราวันนี้นะฮะสำหรับผมวันนี้ก็ต้องเกือบลืมขอขอบคุณด้วยนะฮะเฮ้ยอะไรผมเนี่ยลืมขอขอบคุณอะไรวะนะจริงดิไม่ได้เลิกติดตามพี่เป้ขนาดนั้นเลยผู้หญิงเป็นแอดมินวู้แป๊บนึงผู้หญิงคู่เลยเหรอใช่เหรอคือหญิงคู่เหรอจริงหญิงคู่เหรอขนาดนั้นเลยโอ้โหอะไรก่อนขนาดนั้นเลยฮะเองเนี่ยเองมีปัญหาขนาดนั้นเลยแป๊บหนึ่งนะฮ่าฮ่าฮ่าพี่เป้ใจร้ายอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวจะมาใหม่ตอน1,000ซับแป๊บหนึ่ง100 ซับก็พอมั้งจ้ะ100 ซับเดี๋ยว100 ซับพี่เพิ่มผู้ดูแลเนาะไม่ต้องกลัวหญิงค่ะมีแต่ดุนเหรอมีแต่ดุนเหรอคะอ่านี่หญิงดุนหรือเปล่าจ๊ะแน่ B1 แอบเอาดุนนะเนาะวันนี้ก็ต้องหมดแล้วไม่มีอะไรมากเนาะซึ่งพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีเนาะเดี๋ยวผมบอกอีกทีเนาะในอะไรนะในในอะไรนะเพจผมแล้วกันเนาะในเพจผมเนาะเอาละเหลืออะไรบ้างวะเหลืออะไรไหมเนี่ยเดี๋ยวอะไรเอ่ยกดผิดเลยแอดคนนี้สวยอ๋อคิมกรเขาบอกว่าคิมสวยทำไมเราไม่ได้เป็นเฮือนะรอรอบต่อไปแล้วกันเนาะบายครับเนาะรอแป๊บหนึ่งเนาะรอปิดก่อนสิซึ่งวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะฮะที่มาร่วมรายการอะไรนะชื่อรายการถ้าเหงาก็เข้ามาคุยใครตั้งชื่อรายการวะเนี่ยเนาะถ้าเหงาก็เข้ามาคุยถ้าอยากตุ๋ยก็เข้าหลังเฮ้ยแม่อย่าเข้าจริงนะผมเสียวเนี่ยอย่านะนะฮะจีบได้ไหมคะอยากตีชิงโอ้โหขนาดนั้นเลย
แป๊บหนึ่งนะเอาละ อะไรเนี่ยถ่ายอะไรให้พี่ดูเนี่ยออกอากาศสดเลยอ่ะอ่านกันเองนะอ่านกันเองนะเนาะพี่เป้ไม่หล่อจริงๆคนทำคลิปไม่หล่ออะไรประกาศครับอะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งอันนี้มาจากไหนนะฮะวันเสาร์พี่ไลฟ์เทลมะอยากแจกได้เดี๋ยวไลฟ์ได้โอเคเนาะแอดการีน่าพี่มาก็ได้เนาะหรือมีกลุ่มอยู่แล้วเนาะมีเพจอยู่แล้วเนาะก็ทักเข้ามาทางเพจแล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่ตอบให้ส่วนถ้าใครอยากรู้เรื่องโปเกมอนสอบถามพี่มาเลยเต็มที่พี่นี่แทบจะเซียนโปเกมอนเลยระดับโปเกมอนด็อกเตอร์ไม่ใช่มาสเตอร์นะเป็นโปเกมอนด็อกเตอร์รู้ทุกเรื่องไปแล้วเด้อโชคดีจ้าเนาะเอาละก็คงต้องจบสตรีมของวันนี้เพียงเท่านี้เนาะสำหรับรายการวันนี้ก็คือถ้าเหงาก็เข้ามาคุยถ้าอยากตุ๋ยก็เข้าหลังนั่นจ้ะต้องขอจบรายการเพียงเท่านี้นะฮะต้องขอบคุณผู้เข้ามาดูหลายๆท่านนะฮะแล้วก็ผู้ที่เข้ามาแล้วออกไปแบบงงๆหลายๆท่านด้วยนะฮะบ๊ายบายเด้อเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าผมจะลงหรือจะทำอะไรเดี๋ยวผมจะเอาลงไว้ในเพจเนาะเดี๋ยวผมจะลงไว้ในเพจแล้วกันเนาะเข้ามาดูได้นะฮะอย่างเช่นว่าวันนี้ผมจะไลฟ์ไหมหรือจะไลฟ์กี่โมงหรือจะไลฟ์เกมอะไรหรือต้องการให้ผมไลฟ์เกมอะไรหรือให้ทำอะไรในนั้นบอกผมมาในเพจเลยเนาะเดี๋ยวผมจัดการให้ส่วนวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะฮะที่รับชมก็บ๊ายบายครับนะฮะสวัสดีครับผมบายบีอีกเช่นเคยนะ